예, 성경 말씀 출애굽기 4장 18절부터 26절까지 읽겠습니다. อ่านพระคำในอพยพบทที่4นะครับตั้งแต่ข้อที่18จนถึงข้อที่26นะครับอพยพบทที่4ตั้งแต่ข้อที่18ถึงข้อที่26โมเสสจึงกลับไปหาเยโทรพ่อตาของตนบอกว่าขอลากลับไปหาพี่น้องซึ่งอยู่ในอียิปต์เพื่อจะได้ดูว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ฝ่ายเยโทรตอบโมเสสว่าไปโดยสวัสดิภาพเถิดพระเจ้าตรัสกับโมเสสในเมืองมีเดียนว่ากลับไปอียิปต์เพราะคนทั้งหลายที่หาช่องประหารชีวิตเจ้านั้นตายแล้วโมเสสจึงให้ภรรยาและบุตรชายของตนขี่ลากลับไปยังแผ่นดินอียิปต์ส่วนโมเสสก็ถือไม้เท้าของพระเจ้าไปด้วยพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าเมื่อเจ้ากลับไปถึงอียิปต์จงกระทำอัศจรรย์ต่างๆซึ่งเรามอบไว้ในอำนาจของเจ้าแล้วนั้นต่อหน้าฟาโรห์แต่เราจะทำให้ใจของฟาโรห์แข็งกระด้างไม่ยอมให้ประชากรไปเจ้าจงทูลฟาโรห์ว่าพระเจ้าตรัสดังนี้ว่าคนอิสราเอลเป็นบุตรหัวปีของเราบอกแก่เจ้าว่าจงปล่อยบุตรของเราให้ไปนมัสการเราถ้าเจ้าไม่ยอมให้เขาไปเราจะประหารชีวิตบุตรหัวปีของเจ้าเสียณที่พักระหว่างทางพระเจ้าเสด็จมาพบโมเสสและจะทรงประหารชีวิตของท่านเสียนางซิปโปราจึงเอาหินคมตัดหนังที่ปลายองคชาตบุตรชายของตนและเอาไปแตะเท้าของโมเสสกล่าวว่าจริงนะท่านเป็นเจ้าบ่าวแห่งโลหิตแก่ฉันพระเจ้าจึงทรงละท่านไปนางจึงกล่าวว่าท่านเป็นเจ้าบ่าวแห่งโลหิตเนื่องจากพิธีเข้าสุนัต 제가 오전에도 제 간증을 잠깐 했었는데요. เมื่อเช้าผมก็ได้ให้คำพยานเกี่ยวกับชีวิตของผม 대학교를 이제 졸업을 하고 바로 이제 선교학교를 갔습니다. หลังจากที่ผมเรียนจบแล้วผมก็ได้เข้าโรงเรียนมิชชันนารีทันทีครับ 사실 이제 우리 가족이나 부모님들은 제가 이제 대학교를 졸업하면 직장을 잡을 거라고 생각을 한 거죠. อย่างครอบครัวของผมหรือว่าพ่อแม่เนี่ยก็คิดว่าทันทีที่ผมเรียนจบเนี่ยก็คงจะไปหางานทำ 사실 이제 우리 고향에서는 대학교를 뭐 졸업한 사람이 제가 이제 거의 첫 번째 사람이었죠. จริงๆแล้วที่บ้านเกิดของผมครับคนที่เรียนจบมหาลัยเนี่ยผมแทบจะเป็นคนแรกเลยครับ 우리 동네에서는 뭐 대학교를 가는 경우는 거의 없었으니까. ในละแวกบ้านของผมเนี่ยแทบจะไม่มีใครเลยที่ไปเรียนต่อมหาวิทยาลัย 그리고 그때 당시만 해도 한국이 진짜 가난했기 때문에 และตอนนั้นก็เป็นตอนที่ประเทศเกาหลีก็ยากจนมากๆครับ 대학교를 보내는 것 자체가 돈이 많이 들으니까 뭐 생각할 수도 없는 일이죠. เพราะว่าการส่งเรียนต่อมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องใช้เงินเยอะก็เลยไม่สามารถจะคิดถึงเรื่องนี้ได้เลยครับ 사실 그래서 이제 돈이 없으니까 논, 밭 이렇게 팔아가지고 대학교를 졸업을 시키는 거죠. จริงๆแล้วเพราะว่าไม่มีเงินครับก็เลยต้องขายไร่นาเพื่อที่จะได้เงินมาแล้วก็ทำให้เรียนจบได้ 그러니까 저도 이제 우리 집에서 저를 가르치기 위해서 이제 논도 팔고 밭도 팔아서 이제 저를 대학교를 졸업을 시킨 건데 อย่างที่บ้านเองครับเพื่อจะให้ผมมีการศึกษาเนี่ยก็ขายทั้งไร่ทั้งนาเพื่อให้ผมเรียนจบและมีวุฒิปริญญา 뭐 사실 이제 부모님들 편에서는 그렇게 아들을 대학교 보내서 좋은 직장 다니면 월급을 많이 받고 뭐 이렇게 부자로 살기를 바라는 마음이죠. อย่างจิตใจของพ่อแม่ครับเขาก็หวังว่าถ้าส่งลูกชายเรียนขนาดนี้ก็อยากจะให้เรียนจบมีงานดีๆมีเงินแล้วก็มีชีวิตที่ดีครับ 우리 아버지도 이제 그걸 기대하고 저를 대학교를 졸업시킨 건데 จริงๆแล้วพ่อก็คาดหวังสิ่งนี้ครับแล้วก็ให้ผมเรียนจบ 뭐 제가 대학교 졸업하고 선교학교를 간다고 하니까 แต่พอผมเรียนจบมหาวิทยาลัยผมบอกผมจะเข้าโรงเรียนมิชชันนารี 우리 아버지는 그렇게 뭐 처음에는 그걸 이상하게 생각을 안 하시고 좋게 생각하는 것도 있더라고요. ตอนแรกคุณพ่อผมครับก็ไม่ได้คิดว่ามันแปลกแล้วก็คิดว่ามันดีด้วยซ้ำ 아마 우리 아버지는 그렇게 생각하신 것 같아요. ตอนนั้นผมคิดว่าคุณพ่อคิดแบบนี้ครับ 대학원을 간다고 생각한 것 같아요. คิดว่าจะไปเรียนต่อในระดับพวกแบบปริญญาโทแบบนี้ 사실 그 제가 다녔던 대학교는 그
그 학생 수가 2만 명이었으니까요. เพราะว่าถ้าเป็นมหาวิทยาลัยที่ผมอยู่นะครับตอนนั้นก็จะมีนักเรียนประมาณ 20,000 คน 뭐 캠퍼스가 이제 가세 대학교처럼 무척 크고 그 빌딩도 건물 자체도 무척 많죠. ก็คืออย่างถ้าเป็นแคมปัสที่ผมอยู่นะครับก็คล้ายๆกับมหาวิทยาลัยเกษตรครับก็ตึกก็ดีแล้วก็มีคนอยู่เยอะมากค่อนข้างจะใหญ่ครับ 정문에서 우리 교실까지 걸어가려면 한 20분 걸어가요. อย่างถ้าเกิดว่าจากประตูใหญ่ข้างหน้าไปจนถึงห้องเรียนของผมถ้าเดินไปใช้เวลาประมาณ20 นาที 진짜 큰 대학교였는데 เป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ครับ 그러니까 우리 아버지는 이제 그런 대학교를 졸업했고 이제 대학원을 간다고 생각하고 คุณพ่อของผมก็คิดครับว่าอ๋อเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วจะไปเรียนต่อก็เลยก็คิดแบบนั้นครับ 그래서 생각하셨고 이제 저를 이제 대학원을 보낸다고 생각하시고 저를 가라고 했던 거죠. ก็คิดว่าจะส่งผมเรียนต่อปริญญาโทแล้วก็บอกให้ไปครับให้ไปเรียน 그리고 제가 성교학교를 들어가지고 한 3개월 정도 지났을 거예요. อย่างพอผมเข้าโรงเรียนมิชชันนารีเสร็จประมาณน่าจะประมาณ3 เดือนหลังจากนั้น 우리 아버지가 성교학교를 한번 와 보고 싶다는 거죠. พ่อก็บอกว่าอยากจะมาดูว่าโรงเรียนมิชชันนารีเป็นยังไง 그러니까 막 대학원은 대학교보다 더 큰 곳으로 생각을 하는 거죠. เขาคิดว่าถ้าปริญญาโทเนี่ยมันจะต้องเป็นโรงเรียนที่ใหญ่ยิ่งกว่ามหาวิทยาลัยตอนปริญญาตรีแน่นอน 근데 우리는 그때 제가 뭐 대학원을 다니는 게 아니고 แต่ตอนนั้นผมไม่ได้เรียนต่อปริญญาโทนะค 이제 รับ 우리 교회 성교학교를 들어간 건데 ผมเข้ามาที่โรงเรียนมิชชันนารีของโรงเรียนของเราของที่โบสถ์ของเรา 학생 수가 몇 명이었어요? จำนวนนักเรียนมีกี่คนครับ 성교학 학생이 6명밖에 안 돼요. นักเรียนเนี่ยมีนักเรียนมิชชันนารีมีแค่6 คน 이렇게 이런 건물도 있는 것도 아니고 ไม่ใช่ว่ามีตึกแบบนี้ด้วยนะครับ 2층 조그마한 거 얻어가지고 전세로 얻어서 하니까 เพราะว่าเราไปเช่าสถานที่อยู่ชั้น2ครับที่เป็นสถานที่เล็ก 우리는 그래도 여기 건물에 이렇게 큰 예배당도 있고요. ๆอย่างพวกเราที่ตึกนี้ครับเรามีห้องนมัสการที่ใหญ่โต 뭐 1층에 가면 큰 식당 있잖아요. แล้วถ้าไปชั้น1ก็มีโรงอาหารใหญ่ 근데 우리 그때 교회는요. 박 목사님 교회는 식당이 없어요. แต่ถ้าเป็นโบสถ์ของอาจารย์พักในตอนนั้นครับไม่มีแม้กระทั่งห้องโรงอาหาร 우리 6명이 밥을 해 먹는데 พวกเรา6 คนเนี่ยก็จะทำอาหารกิน 뭐 กัน 자매들이 있어가지고 밥을 해서 우리한테 주는 게 아니고 ไม่ได้ว่ามีพวกซิสเตอร์อยู่มาทำอาหารแล้วให้พวกเรากินนะ 우리 ครับ 총각들이 밥을 해 먹어요. อย่างพวกเราพวกคนหนุ่มเนี่ยก็จะทำกับข้าวกินกันเองครับ 부엌이 없는데 어디서 밥을 합니까? ไม่มีครัวครับจะทำอาหารยังไง 딱 밥을 할 수 있는 공간은 그 화장실이에요. คือจริงๆแล้วที่สามารถทำอาหารได้มีอยู่ที่เดียวครับคือในห้องน้ำ 밥을 할 때만 바나를 거기다 갖다 놓고 밥을 하면 그게 부엌이고 ถ้าเกิดว่าแค่ตอนทำกับข้าวครับเราเอาอุปกรณ์เข้าไปทำกับข้าวตรงนั้นกลายเป็นครัว 밥 다 하면 그 바나를 치우면 그게 화장실이에요. แล้วถ้าเกิดว่าพอทำกับข้าวเสร็จเอาอุปกรณ์ออกมาเสร็จเอาออกมาแล้วตรงนั้นก็กลายเป็นห้องน้ำเหมือนเดิมครับ 그러니까 그 말이 성교학교지 학교도 아니에요. จริงๆอาจจะพูดครับว่าเป็นโรงเรียนมิชชันนารีแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นสภาพที่เป็นโรงเรียนเลยครับ 조그마한 그 건물 하나 얻어가지고 뭐 식당도 없고 그냥 화장실에서 밥을 해서 이제 거기서 화장실을 밥을 하면 그게 그 부엌인 거죠. ก็เป็นจริงๆแล้วเป็นแค่ตึกเล็กๆครับไม่มีแม้กระทั่งห้องอาหารห้องครัว ก็คือต้องไปทำอาหารในห้องน้ำเพื่อที่จะหาแล้วถ้าไปทำอาหารในห้องน้ำตรงนั้นก็เลยเรียกว่าเป็นห้องครัวครับ 우리 아버지는 내가 대학원을 다니는 줄 알고 뭐 대학교보다 더 큰 학교로 대학원을 생각하고 오신 거죠. คุณพ่อก็คิดครับว่าอ๋อเรียนต่อปริญญาโทแน่นอนก็เลยมาแล้วก็คิดคาดหวังว่าจะต้องเป็นสถานที่ที่ใหญ่ยิ่งกว่ามหาวิทยาลัย 와가지고 뭐? 이게 무슨 학교야? พอมาถึงครับเขาก็พูดว่านี่มันอะไรนี่มันโรงเรียนอะไร 이게 뭐 창고지? อันนี้นี่ห้องเก็บของ 뭐 잠은 어디서 자는데? นอนตรงไหน 뭐 이게 방이야? อันนี้เรียกว่าห้องเหรอ 뭐 보일러도 없고 이게 뭐 난로 놓은 게 무슨 방이야? มันไม่ได้มีแบบฮีตเตอร์อะไรเลยมันจะเป็นห้องยังไง 이게 뭐 부엌이야? อันนี้น่ะเหรอครัว 이게 화장실이지? อันนี้ห้องน้ำ 막 화가 나가지고요. คุณพ่อก็โกรธมากครับ 내가 너를 어떻게 대학교를 졸업시켰는데 이게 무슨 대학 뭐 학교야?
ฉันให้เธอเรียนจบมหาวิทยาลัยลำบากมาขนาดไหนแล้วนี่มันโรงเรียนอะไร 내 막 이 멱을 잡고 막 끌고 집으로 가자는 거죠. ก็คือจับคอเสื้อผมแล้วก็ลากไปคือบอกว่าให้กลับบ้าน 아 ครับ 나는 안 간다고 막 이제 발버둥 치고 ผมก็บอกว่าผมไม่กลับแล้วก็ดิ้นครับ 내가 안 가려고 하니까 아버지가 막 나를 밧줄로 차고 แล้วพอผมบอกผมไม่กลับเนี่ยพ่อก็เลยถีบผมด้วยเท้า 그러면 화가 나가지고 너는 오늘부터 내 아들이 아니야. 너는 호적에서 파가. คุณพ่อก็เลยตั้งแต่ตอนนั้นก็โมโหมากครับบอกว่าตั้งแต่วันนี้ก็คือเธอก็คือ ไม่ใช่ลูกชายฉันอีกฉันจะตัดชื่อเธอออกจากวงตระกูล 야, 뭐 이제 이렇게 화가 나가지고 집에 돌아가셔가지고는 คุณพ่อก็โมโหมากแล้วก็กลับไปที่บ้านครับ 가족들한테 내가 미쳤다고 이제 다 말을 하니까 แล้วพอที่บ้านครับก็พูดว่าผมเนี่ยเป็นบ้าไปแล้ว 내가 이제 구정 때 이렇게 집에 한번 가면 อย่างพวกถ้ามันมีช่วงวันหยุดผมกลับไปที่บ้านนะครับ 뭐 형님들이나 누나들은 나를 사람 취급을 안 해요. ไม่ว่าจะเป็นพวกพี่ชายหรือพี่สาวก็ไม่ได้ถือว่าผมเป็นคนด้วยซ้ำครับ 어느 날 이제 뚜루찐에 가족들이 다 모였죠. อย่างช่วงตรุษจีนเนี่ยคนก็จะมารวมตัวกัน 이제 사실 그런 때는 이제 자식들이 부모님들한테 선물도 하고 용돈도 드리고 이제 세배도 하고 뭐 이렇게 하는 날인데 จริงๆแล้วมันเป็นวันที่พวกลูกๆบางทีก็จะเอาเงินมาให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อของขวัญมาทำความเคารพครับ 그리고 돈도 용돈도 많이 드리고 แล้วก็เอาค่าขนมหรือพวกเงินมาให้กับพ่อแม่ 우리 เยอะ 형님들은 돈을 많이 벌으니까 돈도 아버지 어머니한테 많이 드리는데 ๆอย่างพวกพี่ชายของผมเนี่ยก็หาเงินกันได้เยอะก็จะเอาเงินให้คุณพ่อคุณแม่เยอะครับ 나는 뭐 돈이 있습니까? แล้วผมมีเงินหรือเปล่าครับ 이제 밥을 이제 아침밥을 이렇게 먹는데 อย่างตอนเช้าเวลากินข้าวเช้า 우리 바로 위에 형님이 나한테 그러는 거예요. พี่ชายคนที่เป็นพี่ชายที่เกิดก่อนผมนะครับ 오늘은 아버지한테 인사도 드려야 되고 그러니까 네가 뭐 용돈도 못 드렸으니까 오늘 술 한 잔을 따라서 아버지한테 드려라. ก็เลยบอกว่าวันนี้เป็นวันที่เราจะทำความเคารพอย่างคุณพ่อเนี่ยในเมื่อเธอไม่มีเงินให้คุณพ่อถ้าอย่างนั้นวันนี้เราก็ลินเหล้าให้คุณพ่อสักแก้วหนึ่ง 뭐 그건 세상 사람들은 다 하는 일인데 เพราะว่าคนทางโลกก็เป็นอะไรที่ทำกันหมดครับ 나한테 형이 이제 그렇게 아버지한테 술 한 잔을 따라 드리려고 이제 강요를 하는데 พวกพี่ชายครับก็เน้นว่าให้ผมเนี่ยเป็นคนลินเหล้าให้กับคุณ 그냥 พ่อ 나도 이제 술 한 잔 따라 드리면 되는데 จริงๆแล้วเราแค่ลินเหล้าให้พ่อก็ได้ครับ 저는 그때 어떤 생각을 했느냐면 แต่ตอนนั้นผมคิดแบบนี้ 아이 우리 아버지 술 많이 드시는데 내가 키마오 만드는 거 아닌가? พ่อปกติก็กินเหล้าเยอะอยู่แล้วเราจะทำให้พ่อเป็นขี้เมาหนักกว่าเดิมหรือเปล่า 아 그러면 안 되지. 내가 하나님의 말씀을 전하는 사람인데 말씀은 못 전하고 있는데 술 먹으라고 권하는 것밖에 술 많이 먹으라고 얘기하는 것밖에 안 되는데 เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ได้สิเพราะว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่สอนพระคำของพระเจ้านะสอนพระคำของพระเจ้ายังไม่ได้เลยตอนนี้คือทำได้แค่เหมือนกับบอกกับพ่อให้กินเหล้าเยอะๆหรอ 제가 형님한테 아 제가 그것은 못 하겠습니다. ผมก็เลยบอกกับพี่ชายว่าผมทำไม่ได้ 그 자리에서 막 뺨싸대기를 막 형님이 팍 때리는 거죠. พี่ชายก็คือตรงนั้นเลยครับเขาก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ตบหน้าผมตรงนั้นเลย 그러니까 저를 막 인간 취급 안 하고 막 짓밟는 거죠. ก็คือข่มเหงเหยียบย่ำไม่เหมือนกับว่าผมเป็นคนเลยครับ 그렇게 막 가족들한테 막 짓밟히고 이렇게 집으로 이렇게 돌아오면 เวลาที่โดนผู้คนเหยียบย่ำข่มเหงแบบนี้แล้วพอกลับมาที่บ้าน 어떤 생각이 들어요? จะมีความคิดแบบไหนครับ 하나님이 진짜 우리 가족을 사랑하나? พระเจ้ารักครอบครัวของฉันจริง ๆ หรือเปล่า 하나님이 진짜 나를 축복하시는 건가? พระเจ้าเนี่ยให้พรกับฉันจริง ๆ หรือเปล่า 나는 이렇게 뭐 어디를 가든지 무시당하고 짓밟히고만 살아야 되나? ฉันไม่ว่าฉันจะไปที่ไหนเนี่ยก็ถูกดูถูกแล้วก็เหยียบย่ำแบบนี้เรื่อย 아니 ๆเหรอ 내가 뭐 간음하고 살인한 것도 아닌데 ไม่ใช่ว่าฉันล่วงประเวณีฆ่าคนอะไร 내가 ซะหน่อย 꼭 죄인 취급을 당해야 되나? ทำไมฉันจะต้องออกไปในฐานะเหมือนกับเป็น 내가 คน 예수 บาป 믿는 거 하나 때문에 ฉันแค่เชื่อพระเยซู 뭐 사람들이 나를 이상하게 생각하는데 แล้วทำไมผู้คนถึงคิดว่าเราแปลก 야 나를 미친 사람으로 생각을 하고 있고 คิดว่าผม 그냥 เนี่ยเป็นคน 어떤 때는 บ้า 그냥 막 무조건 때리는 거예요.
คือบางทีก็คือแค่ตีอย่างเดียวเลยครับ 내가 언제까지 이렇게 맞고 살아야 되나? ฉันจะต้องถูกตีจนถึงเมื่อไหร่ 이제 나도 이제 나이가 그때 한 30살 됐을 때였는데 ตอนนั้นก็เป็นตอนผมอายุประมาณ 30 แล้ว 그리고 ครับ 결혼도 했을 때인데 แล้วก็เป็นตอนที่แต่งงานแล้ว 내가 왜 이렇게 사람들한테 가족들한테 무시를 당하고 짓밟히고 살아야 되나? ทำไมผมจะต้องถูกผู้คนเนี่ยก็คือเหยียบย่ำแล้วก็ดูถูกแบบนี้นะ 막 홧김에 나도 성경학교 그만두고 뭐 이제 복음을 위해서 하는 거 그만두고 직장 잡을까? เพราะด้วยความโมโหครับก็มีความคิดที่ว่าเอ๊ะหรือว่าฉันจะไม่เป็นแล้วนักเรียนมิชชันนารีแล้วก็ไปออกไปแล้วก็ไปหางานทำดีกว่าไหม 나도 뭐 이제 성경학교 이제 복음 전하는 일 그만두고 직장 잡으면 내가 돈을 뭐 형님만큼 못 벌겠나? ถ้าเกิดว่าฉันตอนนี้ไม่เผยแพร่ข่าวประเสริฐแล้วหางานทำฉันจะหาเงินไม่ได้เท่าพี่จริงเหรอ 아 형님들은 뭐 중학교밖에 안 나오고 고등학교밖에 안 나왔는데 อย่างพวกพี่เนี่ยเรียนจบแค่มต้นหรือว่ามปลาย 나는 그래도 대학교까지 나왔는데 แต่ฉันเนี่ยเรียนจบมหาลัยนะ 내가 돈 지금 뭐 그만두고 직장을 잡으면 형님보다 더 월급을 많이 받을 수 있지. ถ้าเกิดว่าตอนนี้ฉันเลิกเป็นนักเรียนมิชชันนารีหาเงินเมื่อไหร่เนี่ยน่าจะหาเงินได้มากกว่าพี่ 막 ชาย 형님들한테 막 무시당하는 게 그렇게 싫으니까 เพราะไม่อยากจะดูถูกจากพี่ชายครับ 홧김에 나 이제 복음 전하는 그만하고 나도 직장이나 잡아야 되겠다. ตอนนั้นก็เลยคิดแบบนี้ค่ะว่าฉันจะเลิกเผยแพร่ข่าวประเสริฐแล้วไปหางานทำดีกว่า 막 마음에 어떤 때는 하나님이 원망스러운 거예요. อย่างบางครั้งครับก็รู้สึกว่ามันมีคำบ่น 내가 จากพระเจ้า 하나님 믿는다고 왜 이렇게 그것 때문에 사람들한테 이렇게 무시당하고 살아야 되나? เพราะการที่ฉันเชื่อพระเจ้าเนี่ยทำไมฉันจะต้องถูกดูถูกและใช้ชีวิตแบบนี้ 어떤 때는 진짜 돈 없어가지고 걸어 다녀야 되고. อย่างบางครั้งเนี่ยไม่มีเงินก็จะต้องเดิน 아니 다른 사람들은 돈 벌어가지고 차를 타고 다니는데 อย่างบางคนเนี่ยพอเขามีเงินเขาก็ขับรถ 나는 뭐 버스비도 없이 이렇게 언제까지 걸어다녀야 되는 거야. แต่ว่าฉันเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งค่ารถบัสเนี่ยรถเมล์ฉันจะต้องเดินไปถึงเมื่อไหร่ 복음 때문에 내가 어렵게 사는 게 싫은 거예요. ก็คือไม่อยากจะใช้ชีวิตยากลำบากเพราะข่าวประเสริฐครับ 자, 제가 어떤 때는 결국에는 우리 가족들이 나를 다 버리는 거 아니야? สุดท้ายแล้วครอบครัวจะทิ้งฉันทั้งหมดหรือเปล่า 그거 자체가 때로는 싫은 거죠. ก็คือไม่ชอบในสิ่งนี้ครับ 그래서 어떤 때는 그런저런 이런 일들 때문에 뭐 성경도 읽기 싫고 교회 나가는 거 싫고 뭐 기도하기도 싫고 อย่างบางครั้งครับเพราะว่าด้วยเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็ไม่อยากจะอ่านพระคัมภีร์ไม่อยากจะไปโบสถ์ไม่อยากจะอธิษฐาน 제가 그런저런 일들 때문에 시험을 당했단 말이에요. 시험을 받았단 말이죠. แบบก็ด้วยเรื่องนู้นเรื่องนี้ครับผมก็ถูกทดลอง 근데 그렇게 마음에 문제가 있을 때 이런 문제를 어떻게 풀어나가야 되나? จากในจิตใจของผมครับเวลาที่มีปัญหาแบบนี้ผมก็คิดว่าแล้วเราจะคลี่คลายปัญหานี้ยังไง 하나님이 눈에 안 보이니까 เพราะว่ามองไม่เห็นพระเจ้า 하나님이 꼭 나를 버린 것 같은 생각이 들 때도 있고 มีตอนที่คิดเหมือนกับว่าพระเจ้าเนี่ยทอดทิ้งฉัน 하나님이 우리 아버지 맞나? พระเจ้าเนี่ยเป็นพ่อของฉันจริงๆหรือเป 내가 ล่า 하나님의 아들이야? ฉันเป็นลูกของพระเจ้าเหรอ 하나님의 아들인데 왜 이렇게 매일 뭐 막기나 하고 뭐 가난해가지고 이렇게 거지처럼 언제까지 살아야 되는 거야? แต่เป็นลูกของพระเจ้าจริงทำไมถึงถูกทุบตีทุกวันต้องใช้ชีวิตยากจนอะไรแบบนี้ต้องใช้ชีวิตแบบนี้จนถึงเมื่อไหร่ 자, 이런 어떤 생각을 저도 할 때가 있었습니다. เวลาที่คิดอะไรแบบนี้ผมก็เคยคิดครับ 자, 오늘 오전에도 그런 얘기를 제가 잠깐 했었죠. เมื่อเช้าผมก็ได้พูดเรื่องนี้ไปแป๊บนึงครับ 하나님, 내가 왜 기도하면 하나님 내 기도를 안 들어주시는 것 같고 เหมือนกับว่าเวลาที่เราอธิษฐานอะไรพระเจ้าก็ไม่ฟังคำอธิษฐานของเรา 하나님은 내 속에 역사하지 않는 것 같고 เหมือนกับพระเจ้าเนี่ยไม่ทำงานในตัวฉัน 이런 생각을 저도 했습니다. ผมก็คิดครับ 근데 그때 하나님은 나에게 뭐라고 한다고요? แต่ตอนนั้นพระเจ้าบอกกับผมว่าอะไรครับ 네가 하나님의 말씀을 믿어? เธอเชื่อพระคำของพระเจ้าหรอ 내가 말하는 말을 들어? เธอฟังคำพูดที่ฉันบอกหรอ
네가 하나님의 말씀을 믿는다면 그런 생각에 네가 혼돈할 수가 없지. ถ้าเกิดว่าเธอเชื่อพระคำของพระเจ้าเธอไม่มีทางที่จะสับสนอยู่ในความคิดแบบนี้ 네가 지금 하나님을 의심하고 원망한다는 것은 การที่เธอสงสัยแล้วก็มีคำบ่นกับพระเจ้า 하나님 말씀 네가 안 믿잖아. เพราะว่าเธอไม่เชื่อพระคำของพระเจ้า 네가 그러니까 그런 생각에 이끌려 다니는 거지. ก็เลยถูกลากจูงไปด้วยความคิดแบบนั้น 네가 하나님의 말씀을 믿는다면 ถ้าเกิดว่าเธอเชื่อพระคำของพ 그런 ระเจ้า 생각도 이길 수 있는 거야. ก็จะสามารถเอาชนะความคิดนั้น 네가 ได้ 지금 그런 어떤 생각이 들어왔을 때 ตอนที่มีความคิดแบบนี้เข้ามา 이기지 못하고 그것에 끌려다니고 있잖아. มันก็จะไม่สามารถเอาชนะได้แล้วถูกลากไป 너는 사단의 종인 거지. เธอก็เป็นทาสของมารซาตาน 하나님의 종이면 하나님의 말씀에 이끌려 다녀야 되는 거지. ถ้าเกิดว่าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าจะต้องถูกลากจูงโดยพระคำของพระเจ้า 네가 지금 네 사단이 주는 어떤 생각을 따라서 살고 있는 거 아니야? ตอนนี้เธอใช้ชีวิตตามความคิดที่มารซาตานให้ 자, 하여튼 그렇게 제가 막 그 의심, 혼돈 속에 있었을 때 อย่างตอนที่ผมเนี่ยอยู่ในความสงสัยอยู่ในความสับสนครับ 어느 날 이 출애굽기 4장을 보면서 วันหนึ่งครับผมได้อ่านในพระคำอ 이게 พยพบท 이해가 ที่ 안 10 되는 거예요. มีสิ่งหนึ่งที่ผมไม่เข้าใจครับ 자, 지금 24절을 봐봐요. ดูในข้อที่ 24 นะครับ 하나님의 사자가 갑자기 나타나가지고 모세를 죽이려고 길에서 만나서 모세를 죽이려고 하잖아요. ว่าณที่พักระหว่างทางพระเจ้าเสด็จมาพบโมเสสและจะทรงประหารชีวิตของโมเสส 모세는 깜짝 놀랐죠. โมเสสก็ตกใจค 아니 รับ 내가 모세가 그랬겠죠. 아니 나는 사실 애굽에 가기 싫었는데 โมเสสก็คงพูดแบบนั้นครับว่าจริง ๆ แล้วฉันไม่อยากที่จะไปอียิปต์ 내가 모세가 그랬겠죠. 내가 바로 앞에 가면 바로가 내 말을 듣습니까? ถ้าเกิดว่าฉันไปอยู่ต่อหน้าฟาโรห์ฟาโรห์จะฟังฉันเหรอ 이스라엘 백성들이 내 말 듣고 애굽에서 나오겠습니까? หรือว่าประชากรชาวอิสราเอลจะฟังคำพูดของฉันแล้วจะออกมาจากอียิปต์เหรอ 나는 말도 못하는데 내가 말을 하면 누가 내 말 듣겠습니까? ฉันเนี่ยพูดไม่เก่งต่อให้ฉันพูดใครจะฟัง 나는 안 돼요. ฉันไม่ได้หรอก 안 가려고 막 갈 때 ตอนที่ไม่อยากจะไปครับ 하나님 화가 나가지고 ตอนนั้นพระเจ้าก็โมโห 야 누가 입을 만들었어? ใครเป็นคนสร้างปาก 네가 말 못한다고 해서 너 안 간다는 건데 เธอบอกว่าเธอพูดไม่เก่งเธอเลยไม่ไปหรอ 내가 그래 말 잘하는 네 형 아론을 붙여줄 테니까 같이 가. ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะให้พี่ชายที่พูดเก่งที่ชื่อว่าอาโรนไปกับเธอไปด้วยกัน 말 못하는 거 걱정하지 마. ไม่ต้องกังวลที่เธอพูดไม่เก่ง 이제 너 바로 앞에 빨리 가. เธอรีบไปอยู่ต่อหน้าฟาโรห์ 하나님이 막 그렇게 명령하니까 예 가겠습니다 하고 이제 그렇게 막 안 간다고 이제 뒷걸음 치다가 이제 가겠다고 지금 모세가 이제 가는 거고 가고 있었던 거거든요. จริงๆแล้วตอนนี้เป็นตอนที่โมเสสครับตอนแรกตั้งใจว่าจะไม่ไปพอพระเจ้าโมโหก็เลย ได้บอกว่าครับผมจะไป แล้วในฉากนี้เองก็คือเป็นตอนที่โมเสสกำลังไปอยู่ครับ 그리고 지금 아들하고 아내하고 데리고 애굽으로 가고 있는데 ก็กำลังพาลูกชายแล้วก็ภรรยาไปด้วยครับกำลังไปที่อียิปต์ 갑자기 하나님의 사자가 나타나가지고 모세를 죽이려고 하잖아요. แต่อยู่ดีๆทูตสวรรค์ของพระเจ้าก็ปรากฏตัวออกมาแล้วก็กำลังจะฆ่าโมเสส 왜 그런 거예요? ทำไมครับ 아직 모세가 자기 아들을 할례를 안 해가지고 เพราะว่าโมเสสครับก็ยังไม่ให้ลูกชายเข้าพิธียังไม่ได้นำลูกชายเข้าพิธีสุนัตครับ 카오스나 ยังไม่เข้าสุนัตครับ 그거 하라는 거죠. ก็คือหมายความว่าให้ทำสิ่งนี้ก่อน 그러니까 십보라 아내는 야가 이렇게 나이가 어린애를 카오스 나가면 야가 얼마나 아픈데 아들 죽이려고 그런 거 아니냐고. อย่างถ้าภรรยาครับซิปโปราเนี่ยก็จะคิดว่าลูกชายอายุยังน้อยอยู่เลยถ้าให้เข้าสุนัตเนี่ยลูกก็คงเจ็บนะอยากจะฆ่าลูกเหรอ 죽든 말든 하나님이 할례를 하라고 하면 해야지. ไม่ว่าจะตายหรือไม่ถ้าพระเจ้าให้เข้าสุนัตก็ต้องเข้า 그래 สุนัต 모세는 자기 아들 할례를 항하는데 십보라는 그게 못마땅한 거죠. สำหรับโมเสสครับก็อยากที่จะให้ลูกชายเข้าสุนัตแต่ว่าซิปโปราที่เป็นภรรยาเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยครับ 그러면서 이제 그 아내 십보라가 당신은 인간이 아니고 살인마야. ตอนนั้นก็ภรรยาก็บอกว่าคุณเนี่ยไม่ใช่เป็นคนนะแต่คุณเนี่ยเป็นฆาตกร 나는 당신하고 가기 싫어. ฉันไม่อยากไปกับคุณ 내가 아들 데리고 우리 집에 가서 살 테니까 당신 혼자 가. ฉันเนี่ยจะพาลูกชายกลับบ้านไปคุณไปคนเดียว 그래서 이제
모세가 아들하고 아내하고 헤어지고 모세만 애굽에 가는 장면이 여기 18절부터 26절에 기록됐던 거죠. ก็คือจะเป็นฉากตอนที่หลังจากนั้นครับก็โมเสสตอนนั้นก็เป็นตอนที่โมเสสก็ได้แยกจากภรรยาแล้วก็ลูกแล้วก็เดินทางไปที่อียิปต์คนเดียวได้บันทึกเอาไว้ตั้งแต่ข้อที่18ถึงข้อที่26ครับ 제가 이 장면을 이렇게 보면서 ตอนที่ผมเห็นฉากนี้ 우리 아버지가 그렇게 성교학교 와가지고 막 저를 잡고 끌고 집으로 가려고 하고 너는 내 아들이 아니다 호적이 파가라 อย่างตอนที่คุณพ่อครับมาที่โรงเรียนมิชชันนารีมาจับคอเสื้อของผมและพยายามที่จะลากผมกลับบ้านไปแล้วก็บอกว่าแกมันไม่ใช่ลูกชายฉันจะไล่ออกจากวงตระกูลแบบนี้ 저는 처음에 그런 얘기를 들을 때 하나님 원망스러운 거예요. ตอนนั้นเนี่ยใจของผมก็รู้สึกมีคำบ่นกับ 왜 พระ 내가 เจ้า 이런 소리를 들어야 되는지를 이유를 잘 모르겠는 거예요. ผมก็ไม่รู้เหตุผลที่ทำไมผมจะต้องได้ยินเสียงนี้ 가만히 생각해 보니까 แต่พอลองคิดดูนะครับ 내가 할례를 행하지 않았어요. เป็นตอนที่ผมไม่ได้เข้าสุนัตครับ 할례라는 건 뭐냐면 การเข้าสุนัตก็คือ 내가 진짜 세상의 사람인지 그리스도인지 이런 어떤 선이 없는 거예요. หมายความว่าการที่เราเป็นคริสเตียนหรือว่าเป็นคนทางโลกและเราไม่ได้มีเส้นที่ชัดเจนตรงนั้นครับ 할례를 행했다는 것은 이스라엘인 것을 증명하는 증거예요. เพราะว่าการเข้าสุนัตจริงๆแล้วคือเป็นเหมือนกับหลักฐานเป็นการยืนยันว่าเป็นประชากรชาวอิสราเอลครับ 이방인들은 할례를 안 행한단 말이에요. คนต่างชาติเนี่ยจะไม่มีการเข้าสุนัตครับ 유대인들만 유대인이라는 것을 증거하기 위해서 할례를 행한단 말이에요. ก็คือจะมีเพียงแค่ชาวยิวครับที่มีการเข้าสุนัต 그것은 지금 우리에게는 뭘 얘기하는 거예요? สิ่งนี้ได้พูดอะไรกับเราอยู่ครับ 그리스도인이라는 것을 마음에 진짜 믿느냐 이 말입니다. หมายความว่าได้เชื่อจากในจิตใจจริงๆหรือเปล่าว่าเราเป็นคริสเตียน 내가 그리스도인이라는 마음이 마음에 새겨져 있느냐? เรามีจิตใจของคริสเตียนเนี่ยที่มันสลักอยู่ในใจของเราหรือเปล่า 내가 하나님의 아들인 걸 내가 믿냐 이 말입니다. หมายความว่าเชื่อไหมว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า 하나님의 아들인 것을 믿느냐 안 믿느냐 이것은 뭘 얘기하는 거겠어요? การที่เชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้าหรือไม่เนี่ยหมายถึงอะไรครับ 하나님이 내 아버지니까 เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นพ่อของฉัน 내게 일어나는 모든 일을 ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นกับเรา 하나님이 책임질 것을 믿냐 이 말이에요. พระเจ้าจะเป็นคนรับผิดชอบเราเชื่อในสิ่งนี้หรือเปล่าครับ 나는 그런 마음에 할례가 없었던 거죠. หมายความว่าในใจของผมไม่ได้มีการเข้าสุนัตแบบนี้ 내가 핍박을 받고 짓밟히면 ถ้าเกิดว่าเราถูกดูถูกเหยียดแล้วก็เหยียบย่ำ 내가 화가 나고 원망하라는 것은 การที่ผมก็โมโหแล้วก็มีคำบ่น 하나님이 그 모든 일을 책임져 줄 거라고 믿지 않으니까 เพราะว่าไม่เชื่อว่าพระเจ้าจะรับผิดชอบทั้งหมดให้ 하나님을 원망하는 거죠. ก็เลยมีคำบ่นกับพระ 내 เจ้า 마음엔 아직 할례를 행하지 않았던 거죠. หมายความว่าในจิตใจของผมเนี่ยก็ยังไม่ได้เข้าสุนัต 할례를 행하지 않았다는 것은 뭐예요? การที่ยังไม่เข้าสุนัตหมายความว่า 내게 일어나는 모든 일 ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นกับผม 하나님이 책임져 줄 거라고 믿습니까? เชื่อไหมครับว่าพระเจ้าจะเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมด 내가 암에 걸렸다. ถ้าเกิดว่าเราเป็นมะเร็ง 아들이 뭐 병에 걸렸다. หรือว่าลูกชายป่วย 뭐 대학교에 떨어졌다. หรือว่าสอบไม่ติดมหาลัย 하나님이 그 모든 걸 책임져 줄 걸 믿습니까? เชื่อไหมครับว่าพระเจ้าก็จะดูแลทั้งหมด 내가 รับผิด 돈이 ชอบทั้งหมด 하나도 없다. ตอนนี้ฉันไม่มีเงินเลย 내가 며칠 굶었다. ตอนนี้ฉันอดอาหารมาหลายวัน 하나님이 그때도 내 아버지라고 믿습니까? ตอนนั้นเชื่อไหมครับว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นพ่อของเรา 대부분의 사람들은 그 상태에 가면 하나님의 아버지라고 믿지 않습니다. คนส่วนมากครับถ้าอยู่ในสภาพนั้นเนี่ยจะไม่เชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นพ่อของเรา 그냥 어려움이 있으면 ถ้าเกิดว่ามีความยากลำบาก 에이 모르겠다. 교회가 하나님이 나를 진짜 책임져 주겠나 하고 믿지 않고 그냥 하나님을 쉽게 버리고 가는 거예요. ก็จะพูดง่ายๆครับไม่รู้เหมือนกันที่โบสถ์หรือว่าพระเจ้าจะรับผิดชอบชีวิตฉันจริงหรอก็จะทิ้งพระเจ้าไปง่ายๆครับ 내가 성교학교에 있을 때 원망 불평이 있었다는 것은 การที่ตอนที่ผมอยู่โรงเรียนมิชชันนารีแล้วผมมีแต่ความไม่พอใจแล้วก็มีแต่คำ 내가 아직 할례를 행하지 않고 하나님의 일을 하러 가고 있는 모세와 같았던 거죠. ก็เหมือนกับโมเสสที่ยังไม่ทันจะเข้าสุนัตเลยแล้วก็กำลังจะเดินทางไปทำงานของพระเจ้าครับ 모세는 자기 아들을 하나님이 지켜준다는 믿음이 없으니까
เป็นเพราะว่าโมเสสเนี่ยไม่ได้มีความเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยจะปกป้องดูแลลูกชาย 자기가 끌고 가서 자기가 길러야 되는 생각 속에 빠져 있었던 거죠. เพราะว่าจมอยู่ในความคิดที่ว่าตัวเองจะต้องพาไปแล้วก็ตัวเองจะต้องเป็นคนเลี้ยงเขา 네 마음에 할례를 행하지 않았잖아. ในใจของเธอก็ไม่ได้เข้าพิธีสุนัข 그게 무슨 말이냐면 หมายความว่า 네 아들, 네 아내 ทั้งลูกชายและภรรยา 하나님께 맡겼어. ได้ฝากไว้ที่พระเจ้าหรือเปล่า 네 인생 전부 ชีวิตของเธอทั้งหมด 하나님께 맡겼어. ได้ฝากกับพระเจ้าทั้งหมดหรือเปล่า 내가 맡긴 적이 없어요. ผมไม่เคยฝากครับ 어려우면 하나님께 도와달라고 기도하지만 ถ้าเกิดว่ายากลำบากอาจจะอธิษฐานให้พระเจ้าช่วย 몇 번 기도하다가 하나님 안 도와줄 것 같으면 แต่อธิษฐานไปไม่กี่ครั้งแล้วรู้สึกเหมือนพระเจ้าจะไม่ช่วย 내가 그걸 책임질 생각을 하고 있는 거죠. ผมก็คิดว่าผมจะรับผิดชอบ 내가 내 인생의 짐을 쥐고 이렇게 가고 있는데 จริงๆแล้วผมเนี่ยแบกภาระชีวิตของผมแล้วกำลังไปอยู่ 하나님이 와가지고 야 그 짐 내가 짓게 พระเจ้าได้มาบอกว่าเดี๋ยวภาระนั้นเราจะเป็นคนแบกเอง 내 걸 뺏어가는 거라. แล้วก็แย่งไปจากผม 난 안 뺏기려고 하는 แต่ 거예요. ผมก็พยายามจะไม่ถูกแย่ง 하나님이 나를 뺏어 가버리는 거예요. พระเจ้าเนี่ยได้แย่งออกไปจากผม 난 안 뺏기려고 하고 แต่ผมก็ไม่อยากจะโดนแย่งครับ 많은 그런 줄다리기의 어떤 싸움을 하는 거죠. แล้วก็แย่งดึงกันไปดึงกันมามีการต่อสู้กันแบบนั้น 여전히 내가 힘이 남아가지고 ผมยังคงมีกำลังเหลืออยู่ 내 인생 내 모든 짐을 내가 짊어지고 있는 거지. ในชีวิตของผมภาระทั้งหมดเนี่ยผมอยากจะเป็นคนแบกเอง 쉽게 얘기하면 พูดง่ายๆนะครับ 시편 127편을 다시 보겠습니다. ในสดุดีบทที่127นะครับ 1절을 한번 보겠습니다. ในสดุดีบทที่127นะครับดูในข้อ1นะครับถ้าพระเจ้ามิได้ทรงสร้างบ้านบรรดาผู้ที่สร้างก็เหนื่อยเปล่าถ้าพระเจ้ามิได้ทรงเฝ้าอยู่เหนือนครคนยามตื่นอยู่ก็เหนื่อยเปล่า 하나님이 내 인생의 집을 지어주지 않는다면 ถ้าพระเจ้าไม่ได้เป็นคนสร้างบ้านในชีวิตของผม 내 인생의 모든 걸 책임져 주지 않는다면 และถ้าไม่ได้เป็นคนที่รับผิดชอบทุกอย่างในชีวิต 내 ของผม 수고하는 모든 거 ทุกอย่างที่ผมได้สร้างมา 헛된 거야. ก็จะเหนื่อยเปล่า 이거 안 믿어요. ผมไม่เชื่อครับ 내가 내 인생을 책임지려고 하는 어떤 힘이 남아 있다는 거죠. คือผมยังเหลือเลี้ยวแรงที่ผมอยากจะรับผิดชอบชีวิตของผมเอง 하나님은 내 모든 것을 하나님께 맡기라고 명령하는데 พระเจ้าได้ออกคำสั่งว่าให้ฝากทุกอย่างในชีวิตกับพระเจ้า 나는 그 명령을 안 따라가는 거죠. แต่ว่าผมไม่ได้ตามคำสั่งนั้น 하나님이 ไป 무슨 능력이 있습니까? พระเจ้าจะมีความสามารถอะไร 내 인생의 모든 걸 하나님이 책임져 주시겠습니까? พระเจ้าน่ะเหรอจะรับผิดชอบทุกอย่างในชีวิตของฉัน 나는 의심하고 있는 거예요. ผมกำลังสงสัยครับ 내 마음에서 할례를 행하지 않았습니다. ในใจของผมไม่ได้เข้าพิธีสุ 그 นัข 말은 무슨 말이라고요? คือยังไงนะคะ 내 모든 인생을 하나님께 맡기지를 못했던 거죠. หมายความว่าทุกอย่างในชีวิตของผมไม่ได้ฝากเอาไว้ที่พระเจ้าครับ 하나님이 내 어떤 짐을 빼앗아 가려고 하면 난 안 뺏기려고 막 발버둥을 치는 거죠. ตอนที่พระเจ้าจะเอาภาระทั้งหมดไปผมก็ดิ้นแล้วก็ไม่ยอมให้เอาไปครับ 하나님이 내 모든 것을 지키고 보호해 준다고 나는 믿지 않는 거죠. ผมไม่ได้เชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยจะปกป้องรักษาทุกอย่างในชีวิตของผม 하나님이 나의 모든 것을 지금 지켜주고 있는 거예요. จริงๆแล้วพระเจ้าตอนนี้กำลังปกป้องทุกอย่างในชีวิตของผม 밤낮으로 내 모든 것을 지켜주고 있는데 ปกป้องทั้งกลางวันกลางคืนค 나는 รับ 지켜준다고 믿지 않는 거죠. แต่ผมไม่เชื่อว่าจะปกป้อง 여러분 돈이 있으면은 평화 좀 안전을 하고 돈이 여러분 수중에 하나도 없으면 불안하잖아요. อย่างทุกท่านครับถ้าเกิดว่าตอนที่เรามีเงินเนี่ยเราก็จะรู้สึกสบายใจนั่งอยู่ได้เฉยๆแต่ว่าตอนที่ไม่มีเงินครับก็จะรู้สึกไม่สบายใจแล้วครับ 우리는 뭘 믿고 삽니까? พวกเราเชื่ออะไรในการใช้ชี 돈 วิต 믿고 살지. เชื่อในเงินครับ 하나님을 믿고 삽니까? เชื่อในพระเจ้าในการใช้ชี 하나님이 วิตห 내 รือเปล่า 모든 인생을 책임져 준다고 믿고 있습니까? เชื่อว่าพระเจ้าจะรับผิดชอบทุกอย่างในชีวิตของเราหรือเปล่าครับ 믿지 않는 거죠. ก็คือไม่เชื่อครับ 나는 그때 내가 선교학교 때 그런 일이 일어났을 때 왜 อย่างตอนที่ผมอยู่โรงเรียนมิชชันนารีแล้วเกิดเรื่องนี้ขึ้น 하나님이 그 일을 허락했는지
곰곰이 생각해 봤습니다. ตอนนั้นผมได้คิดอย่างละเอียดว่าทำไมพระเจ้าถึงได้อนุญาตให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น 내가 왜 시험이 들고 있나? ทำไมฉันถึงถูกทดลอง 내가 그렇게 짓밟힐 때 내가 왜 원망하나? ทำไมตอนที่ถูกเหยียบย่ำแบบนั้นฉันถึงมีแต่คำบ่น 하나님이 내 인생을 지켜준다고 믿지 않았어요. เพราะว่าไม่เชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยจะปกป้องรักษาชีวิต 내 ของผม 모든 걸 책임져 준다고 믿지 않았어요. ไม่เชื่อว่าพระเจ้าจะรับผิดชอบทุกอย่างในชีวิต 내 마음에 할 일을 행한 적이 없었다는 거죠. หมายความว่าในใจของผมไม่เคยเข้าพิธีสุนัตครับ 지금 모세도 그렇습니다. โมเสสเองก็เช่นเดียวกัน 모세가 이스라엘 백성들을 애굽에서 구원하는 일을 하러 갈 때 ตอนที่โมเสสกำลังจะไปทำเรื่องไปทำงานที่จะไปนำประชากรชาวอิสราเอลออกมาจากอียิปต์ 하나님이 자기 아들이나 아내를 지켜주고 보호해줄 걸 믿지 못하니까 เพราะว่าไม่เชื่อว่าพระเจ้าจะเป็นคนดูแลภรรยาแล้วก็ลูกชายให้ 자기가 데리고 가서 자기가 돌보려고 했던 거죠. ตัวเองก็เลยพยายามจะพาไปเพื่อเป็นคนดูแลเองครับ 하나님이 가족을 지킨다고 그러는 것을 믿지 못하고 있는 모세처럼 เหมือนกับโมเสสที่ไม่สามารถจะเชื่อได้ว่าพระเจ้าจะดูแลครอบครัวให้ 나도 하나님의 앞에 말로는 하나님 내가 믿습니다 말만 하지 ถึงแม้ว่าจะพูดครับผมเองก็เช่นเดียวกันพูดแค่ว่าผมเชื่อพระเจ้า 내게 일어나는 모든 일을 하나님께 맡긴 적이 없었던 거죠. แต่ว่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตของผมไม่เคยฝากไว้ที่พระเจ้าเลย 그러면서 맡긴 것처럼 말하고 แต่ก็พูดเหมือนว่าฝากแล้ว 말로는 맡겼는데 마음에는 염려 의심이 가득하죠. ทั้งปากก็อาจจะพูดค่ะว่าฝากแล้วแต่ในใจเนี่ยมีแต่ความกังวลเต็มอยู่ในใจ 이게 의식하고 거짓된 사람의 삶이에요. อันนี้ก็คือชีวิตที่มันมุสาของคนครับ 곧 나서자의 곳이 เหมือนกับเป็นคนหน้าซื่อใจคด 겉으로는 하나님을 섬기는 것처럼 말을 하는데 โดยภาพลักษณ์ภายนอกอาจจะพูดเหมือนกับว่าเป็นคนที่ปฏิบัติพระเจ้า 마음 깊숙한 곳에서는 แต่ว่าในใจลึก 의심이 가득하잖아요. ๆมีแต่ความสงสัยเต็มอยู่ในใจ 마음에서 말씀을 믿습니까? ในใจเนี่ยเชื่อพระคำไหม 하나님의 ครับ 음성을 듣습니까? หรือฟังเสียงของพระเจ้าไหมครับ 내가 그렇지 못하고 있는 나를 정확히 몰랐던 거죠. ผมไม่รู้จักตัวเองอย่างชัดเจนที่ผมไม่สามารถจะเชื่อแบบ 내가 นั้นได้ 몸만 성교학교 들어와 있지. ร่างกายอย่างเดียวเลยครับที่เข้าไปโรงเรีย 내가 นชนาลี 하나님의 종의 마음을 갖고 있지 않았던 거죠. ผมไม่ได้มีจิตใจของผู้รับใช้ของพระเจ้าเลย 많은 사람들이 몸만 교회에 오지. คนมากมายครับมาที่โบสถ์เพียงแค่ร่างกาย 하나님의 사람이 가져야 될 마음이 전혀 없는 거예요. แต่ไม่ได้มีจิตใจที่คนของพระเจ้าควรจะมีเลยครับ 야, 내가 지금 그렇게 내 인생을 하나님께 전부 맡기지 못하고 있구나. อ๋อชีวิตของฉันเนี่ยฉันไม่สามารถจะฝากทั้งหมดไว้ที่พระเจ้าอยู่นี่ 형이 เอง 막 술 안 따라 아버지한테 술 안 따라주면 막 그래가지고 그것 때문에 형이 나를 뺨을 때리면 형이 미웠고 รู้สึกเกลียดพี่ชายที่แค่ฉันไม่ลิ้นเหล้าให้พ่อก็ตบหน้าฉัน 우리 아버지 칠순 생일 잔치 할 때 อย่างตอนที่จัดงานตอนที่คุณพ่ออายุ70ครับ 우리 형님들은 누나들은 돈을 많이 내가지고 พวกพี่ชายพี่สาวของผมก็เอาเงินมามากมาย 큰 호텔을 빌려가지고 แล้วก็ได้ลงเงินกันแล้วก็ได้ไปยืมไปเช่าโรงแรมใหญ่ครับ 막 친척들 아는 사람 가족들 막 친척해가지고 큰 잔치를 베푸는 거예요. ก็คือจัดงานเลี้ยงใหญ่โตเลยครับ เชิญพวกญาติมิตรมาทั้งหมดเลย 근데 나는 돈을 하나도 낼 만한 돈이 없는 거예요. แต่ผมไม่มีเงินจะจ่ายแม้แต่นิดเดียว 그러니까 우리 형님들이 누나들이 나한테 뭐라 그래요? พวกพี่ชายพี่สาวได้พูดกับผมครับ 형님도 누나는 큰 누나는 초등학교밖에 안 나왔어요. อย่างพวกพี่ชายหรือพี่สาวเนี่ยก็คือจบแค่ประถม 그런데 그분들은 이제 돈이 많다고 막 그런데 잔치에 돈을 많이 쓰지. แล้วก็เขาก็มีเงินเยอะแล้วเขาก็เอาเงินไปใช้กับเวลาจัดงานเลี้ยงอะไรแบบนี้ 어머니 생신 때 돈 주지요. และอย่างวันเกิดแม่เนี่ยเขาก็ให้เงิน 막 แม่ 고기 사다가 주지요. แล้วหรือว่าซื้อเนื้อมาแล้วก็ให้แม่ 매달 용돈 주지요. แล้วก็ให้ค่าเงินค่าใช้จ่ายกับคุณแม่ 툭툭툭은 그렇게 해요. ก็คือให้ทุกๆเดือนเลยครับ 난 한 번도 돈을 엄마 부모님한테 드린 적이 없어요. ผมไม่เคยให้เงินคุณพ่อคุณแม่เลยครั 뭐 บ 고기를 사다가 드리고 과일 사다가 드린 적도 없어요. ไม่เคยซื้อเนื้อซื้อผลไม้อะไรไปให้เลย 나도 먹고 살기 힘든데 เพราะว่าแค่ผมจะกินจะอยู่ผมยังลำบากเลย 돈이 없는 거죠. ผมไม่มีเงินครับ 그러니까 형님들이 누나들이 그러는 거죠. อย่างพวกพี่ชายและพี่สาวก็เลยพูด 저놈의 แบบ 새끼는 นี้ 대학교까지 나와가지고 ก็คือไอ้น้องนั่นมันจบมหาลัยก็จริง 부모를 섬기는 거 아무것도 없잖아. แต่ไม่มีอะไรเลยที่ปฏิบัติพ่อแม่ 그러니까 나는 집에만 가면 เวลาผมกลับบ้านไปนะครับ
고개 숙이고 ก็คือได้แต่ก้มหัวลง 입을 딱 다물어요. แล้วก็เงียบปากไว้ 무슨 변명할 것도 없고. ไม่มีอะไรจะแก้ตัวได้ 자, 우리 형님들 누나들은 돈을 벌어가지고 อย่างพวกพี่ชายพี่สาวก็หาเงินครับ 뭐 그렇게 질순 잔치하면 막 큰 호텔을 빌려서 그렇게 แล้วเว 잔치를 하는 건데 แล้วเวลาจัดงานเลี้ยงอายุ 70เนี่ยก็ไปเช่าโรงแรมจัดงานใหญ่โต 나는 돈이 없잖아요. แต่ผมไม่มีเงินครับ 그러니까 손가락질 당하는 거 그렇게 막 이상한 사람이라고 막 나를 비웃는 거 อย่างผู้คนครับก็จะหัวเราะเย้อมองว่าเป็นคนที่แปลกแล้วก็ชี้นิ้วด่าว่า 나 그런 것도 나는 또 마음에서 싫은 거죠. ผมก็เกลียดสิ่งนี้ครับ 내가 จากในใจ 언제까지 이렇게 살아야 되나. ฉันต้องใช้ชีวิตแบบนี้อีกนานแค่ไหน 진짜 하나님이 나를 사랑하는 거야? พระเจ้ารักฉันจริงๆหรือเปล่า 나를 보호해 주는 거야? พระเจ้าปกป้องฉันเหรอ 왜 내가 이렇게 형님들한테 주위 사람들한테 이렇게 막 무시당하는 소리만 듣고 언제까지 살아야 돼? ทำไมฉันจะต้องถูกดูถูกจากคนรอบข้างหรือพวกพี่น้องแบบนี้จะต้องใช้ชีวิตแบบนี้อีกนานแค่ไหน 내가 의심하고 있어. ผมสงสัยครับ 그게 뭐예요? นั่นคืออะไรครับ 내가 하나님의 자녀라고 안 믿는 거지. ก็คือไม่เชื่อว่าผมเนี่ยเป็นบุตรของพระเจ้า 내가 내 모든 일을 하나님이 책임져 준다고 믿지 않는 거죠. เมื่อผมไม่เชื่อค่ะว่าพระเจ้าเนี่ยจะรับผิดชอบทั้งหมดในชีวิตของผม 진짜 하나님이 이 문제를 어떻게 해결해 줄까? พระเจ้าจะแก้ไขปัญหานี้ให้กับฉันยังไง 잘 그때 당시는 모르는 거예요. ตอนนั้นผมก็ไม่รู้ครับ 하나님이 어떻게 해결해 줄 거를 정확히 모르니까 พอไม่รู้ว่าพระเจ้าจะแก้ไขให้ยังไง 집에만 가면 내가 고개를 툭 숙이고 아무 말을 못 하는 거예요. อย่างทุกครั้งที่กลับบ้านเนี่ยผมได้แต่ก้มหน้าลงแล้วพูดอะไรไม่ออก 세상으로 하면 나만 대학교를 졸업했으니까 내가 부모님을 더 많이 섬기고 돈 용돈을 많이 줘야 되는데 เพราะว่าถ้ามองทางโลกแล้วมีแค่เพียงผมครับที่เรียนจบมหาวิทยาลัยผมเนี่ยจะต้องปฏิบัติพ่อแม่ที่สุดแล้วก็ต้องให้เงินพ่อแม่เยอะที่สุด 형님들 누나들은 제대로 학교도 졸업을 못 했는데 돈은 더 나보다 더 많이 벌으니까 อย่างพวกพี่สาวพี่ชายเนี่ยเรียนจบแค่ประถมเองแต่ว่าหาเงินได้เยอะกว่าผม 진짜 우리 큰 누나는 진짜 부자예요. พี่สาวคนโตของผมเนี่ยเป็นคนรวยมากเลยครับ 인천에 큰 빌딩을 가지고 있어요. เขามีตึกหนึ่งอยู่เป็นตึกใหญ่ด้วยครับอยู่ที่เมืองอินชอน 어떻게 보면 세상에 너무 불공평하다가 느낄 정도로 그 공부도 별로 안 했는데도 누나는 잘 살고 부자가 돼 있는 거예요. ถ้าเกิดว่ามองทางโลกยังไงรู้สึกเหมือนมันไม่ยุติธรรมเลยครับเพราะว่าเรียนหนังสือก็อาจจะไม่ค่อยได้เรียนแต่ว่าพี่สาวก็คือมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีและกลายเป็นคนร่ำรวย 근데 하여튼 세월이 많이 지났을 때 한 15년이 넘게 내가 성교학교를 다닐 때 그렇게 핍박 많이 받았는데 แต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อเวลาผ่านไปสักประมาณ15 ปีตอนที่ผมอยู่โรงเรียนมิชชันนารีเนี่ยผมก็ได้ถูกข่มเหงเยอะขนาดนั้น 세월이 한 15년, 20년이 지났을 때 ตอนที่เวลาผ่านมา15หรือ20 ปี 제 바로 위에 형 나를 그렇게 핍박하고 막 무시했던 형이요. พี่ชายคนที่ดูถูกแล้วก็ข่มเหงผมครับ 사업이 다 망해가지고 เขาก็ธุรกิจของเขาล้มเหลวทั้งหมด 하나님도 본래 안 믿는 사람인데 จริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าเลยครับ 하도 어려우니까 แต่ยากลำบากมาก 금식기도로 산으로 올라갔다가 40일 금식기를 작정하고 산으로 올라갔대요. ๆเขาบอกว่าเขาตั้งใจจะขึ้นไปบนภูเขาเพื่อจะไปอดอาหารอธิษฐานเป็นเวลา40 วัน 근데 갑자기 좀 일이 있어가지고 서울에 잠실에 왔는데 แต่ตอนนั้นเขาก็พอดีว่ามีธุระก็เลยมาที่กรุงโซลแป๊บหนึ่งครับ 길거리에서 전단지를 나눠주더라고요. แล้วก็ตรงระหว่างทางเนี่ยก็มีคนกำลังแจกใบปลิวอยู่ 죄사함 거듭남의 비밀 ก็เป็นงานความลับของการชำระบาป 이런 전단지를 나눠주는데 ก็มีการแจกใบปลิวอยู่ครับ 이렇게 전단지 포스터를 보니까 แล้วพอดูโปสเตอร์ในใบปลิว 박옥서 모스 เป็นอาจารย์ภาคอกสู 우리 동생이 나가는 교회인데 อ๋ออันนี้มันโบสถ์ที่น้องเราไปนี่ 어디서 집회하는 거야? แล้วเขาจัดงานอบรมที่ไหนเหรอ 잠실 실내 체육관 อ๋อจัดที่ฮอล 잠실이라고 올림픽
그 하고 아시안 게임을 했던 농임이 있어요. ก็คือเขาก็จะจัดที่มันจะมีโรงยิมที่สถานที่ที่ชื่อว่าชัมชิลครับแล้วก็ที่นั่นก็จะเป็นจัดทั้งพวกงานเอเชียนเกมหรือว่าโอลิมปิกที่นั่น 여기 탐마사처럼 그런 농구장 그런 실내 체육관이 있단 말이죠. ก็คือจะเป็นโรงยิมที่อยู่ภายแบบอินดอร์ครับก็คล้ายๆกับที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ 그런 큰 실내 체육관을 빌려가지고 เราก็จะได้ไปเช่าสถานที่ 전도 ที่เป็น 집회를 했던 โรงยิม 거죠. ขนาดใหญ่แล้วก็เราก็จะจัดงานอบรม 그 ครับ 길거리에서 이렇게 전단지를 나눠주고 초청을 하니까 แล้วผู้คนก็ออกไปเชิญคนเข้ามาโดยการไปแจกใบปลิวตามทางเดิน 형님이 내가 동생을 그렇게 핍박했는데 พี่ชายตอนนั้นก็คิดว่าฉันเนี่ยก็คือข่มเหงน้องขนาดนั้น 또 내 사업도 망했는데 แล้วก็ฉันเนี่ยก็ธุรกิจของฉันก็ล้มละลาย 동생이 구원받으라고 했는데 น้องชายเนี่ยบอกให้ฉันให้ได้รับการชำระบา 내가 ป 그 말 다 거부하고 무시하고 지금까지 내 욕망대로 살았는데 ฉันก็ดูถูกคำแล้วก็ปฏิเสธคำนั้นแล้วก็ใช้ชีวิตตามความโลภของฉันมาเรื่อย 야 하나님이 나를 부르는구나. ๆอ๋อพระเจ้าน่าจะเรียกฉันแล้ว 그래서 이제 그 집회에 참석을 했다는 거죠. แล้วเขาก็ไปเข้าร่วมงานอบรมครับ 저기 형님도 죄가 마음이 많으니까 그것에 대한 죄 사함을 받고 싶어서 금식기도도 하고 그랬는데 จริงๆแล้วในจิตใจของพี่ชายครับเขาก็มีความบาปมากมายเขาก็เลยอยากจะได้รับการอภัยบาปนั้นก็เลยได้อดอาหารอธิษฐาน 근데 마침 거기에 전단지를 받고 แต่ตอนนั้นก็พอดีกับที่ว่าเขาได้รับใบปลิว 그 집회를 참석한 거예요. แล้วเขาก็เข้าร่วมงานอบรมครับ 그래서 거기서 구원을 받은 거죠. แล้วที่นั่นเองที่เขาได้รับการชำระบาป 나는 뭐 형님이 거기 집회에 참석한 것도 모르고 있었던 거죠. ตอนนั้นผมไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าพี่ชายเข้าร่วมงานอบรม 근데 갑자기 그때 한국에서 전화가 왔어요. แล้วแต่ว่าตอนนั้นอยู่ดีๆก็มีโทรศัพท์มาจากที่ประเทศเกาหลีครับ 전화를 내가 딱 받는 순간 ตอนที่ผมรับโทรศัพท์ขึ้นมา 누가 막 울어요. ก็มีใครร้องไห้อยู่ครับ 막 우는데 처음에는 누군지 모르겠네. ตอนแรกผมก็ไม่รู้ครับใครร้องไห้อยู่ 막 울기만 하지 누구세요도 대답을 안 해요. พอร้องไห้อย่างเดียวเลยครับ ผมถามว่าใครเหรอครับ ก็ไม่ตอบ 가만히 들어보니까 แต่พอฟังดู 형님 목소리라. เป็นเสียงของพี่ชายของผม 그러면서 나한테 그러는 거예요. แล้วก็พูดกับผมว่า 야 고맙다 그러는 거예요. บอกว่าขอบคุณนะ 내가 오늘 박 목사님 집회에 가서 구원을 받았어. วันนี้ฉันไปงานอบรมของอาจารย์พักและฉันได้รับการชำระบาป 너 기억하냐 그러는 เธ 거예요. อจำได้ไหม 내가 그때 너 아버지한테 술 따라 달라고 내가 너한테 말했는데 네가 그 술 안 따라줘 가지고 ตอนนั้นตอนที่ฉันบอกให้เธอน่ะลิ้นเหล้าให้กับพ่อแล้วเธอไม่ยอมลิ้นให้พ่อ 내가 널 뺨싸대기를 때렸어. แล้วตอนนั้นฉันตบหน้าเธอ 너 그거 기억해? เธอจำได้ไหม 나는 기억을 하고 있지 않았어요. ตอนนั้นผมจำไม่ได้แล้วครับ 지금 제가 이 얘기를 하는 것은 การที่ผมพูดอยู่ตอนนี้ 형님이 그때 구원을 받고 나한테 얘기해줘서 내가 지금 기억하는 건데 ผมจำได้ก็เพราะว่าตอนนั้นพี่ชายได้รับการชำระบาปแล้วมาเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังผมเลยนึกขึ้นมาได้ 나를 핍박하고 무시한 그것이 마음의 죄책감으로 느꼈던 거예요. คือเขารู้สึกว่ามันเป็นความผิดบาปการที่เขาเนี่ยเคยดูถูกแล้วก็เหยียบย่ำผม 야, 내가 그렇게 너를 짓밟고 무시했는데. ตอนนั้นฉันดูถูกแล้วก็เหยียบย่ำเธอขนาดนั้น 야, 미안하다. ฉันขอโทษ 근데 그 죄 사함도 그 죄도 다 사함 받았어. แต่ว่าฉันก็ได้รับการชำระบาปทุกความบาปนี้แล้ว 막 너무 이제 사실 미안해가지고 펑펑 나한테 우는 거죠. จริงๆแล้วเขารู้สึกขอโทษครับเขาก็เลยร้องไห้แบบนั้น 야, 진짜 하나님은 놀랍다. พระเจ้านี่ช่างมหัศจรรย์เหลือเกิน 내가 형님한테 해준 거 없어요. จริงๆแล้วผมไม่ได้ทำอะไรให้พี่ชายเลยครับ 근데 하나님이 형님의 마음을 바꾸고 แต่ว่าพระเจ้าได้เปลี่ยนใจพี่ชาย 그래서 그분이 형님이 이제 사업도 망하고 그러면서 ทำให้ธุรกิจของพี่ชายก็ล้มลง 구원을 진짜 받으면서 แล้วก็ได้รับการชำระบาป 형님이 진짜 저를 얼마나 마음으로 섬겨주는지요. แล้วพี่ชายก็ได้ปฏิบัติผมด้วยใจจริงๆครับ 내가 한국에 가면 ถ้าผมไปที่ประเทศเกาหลี 이렇게 미안한 얘기지만 ต้องขอโทษด้วยนะครับ 내가 한국에 세계 대회를 가잖아요. เวลาผมไปที่World Camp ที่ประเทศเกาหลี 공항에 나를 이제 마중하러 와요. เขาก็จะมารับผมที่สนามบิน 딱 봉투를 하나 준비해가지고 แล้วเขาจะเตรียมถุงมา1 ถุง 네가 한국에 있을 동안에 돈 써라. ก็คือระหว่างที่อยู่ที่เกาหลีนี่ใช้เงินนี้นะ 봉투를 얼마씩 주는 줄 압니까? รู้ไหมคะว่าเขาให้เงินเท่าไหร่ในถุงหนึ่ง 200만 원씩 줬어요.
ก็จะให้มาทั้งหมด200ล้านวอน 그게 얼마인 줄 알아요? รู้ไหมครับว่าเท่าไหร่ 한 홍문바 잼문바예요. ก็คือประมาณ 60,000-70,000 บาทครับ 내가 한국에만 가면 ถ้าผมแค่ไปที่ประเทศเกาหลีนะครับ 항상 매년마다 ทุกๆปี 봉투로 나한테 돈을 주는 거예요. ก็จะเอาถุงเงินเนี้ยมาให้ผมครับ 뭐 우리 아들 다이 신민이 가도 항상 그 형님이 그렇게 우리 아들한테도 돈을 주는 거예요. และถ้าเกิดว่าลูกชายผมไม่ว่าจะเป็นดาวิดหรือว่าซินมินไปที่นั่นเนี่ยเขาก็จะเอาถุงแบบนี้มาให้เหมือนกันครับ 나는 내가 복음을 섬기면은 하나님이 그렇게 우리 가정을 지켜주고 또 이렇게 해줄 줄을 잘 몰랐어요. จริงๆแล้วผมไม่รู้ครับว่าถ้าเราปฏิบัติข่าวประเสริฐแล้ว พระเจ้าจะดูแลครอบครัวแบบนี้ 자, 내가 하나님을 안 믿었을 때는 내가 그렇게 핍박받고 조롱받을 때 ตอนที่ผมไม่เชื่อพระเจ้าครับ ตอนที่เราถูกเหยียบเราโดนข่มเหง 내가 하나님을 원망했는 거라요. ผมก็มีแต่คำบ่นกับพระเจ้า 근데 지금 생각해 보니까 แต่พอลองคิดดู 그게 부끄러운 거예요. เป็นเรื่องที่น่าอายมากๆครับ 내가 그때 핍박을 받을 때 기쁨으로 그런 핍박을 받았으면 좋을 텐데 จริงๆ ตอนที่ถูกข่มเหงเนี่ยถ้าเกิดว่ารับการข่มเหงนั้นด้วยความ 핍박을 สุขก็ 받을 คงจะดี 때는 하나님이 나를 버린 것 같은 생각을 내가 믿고 있었던 거죠. คือผมก็เชื่อครับว่าตอนโดนข่มเหงเนี่ยเหมือนกับว่าพระเจ้าก็จะทิ้งผมไป 내가 가족을 위해서 형님을 위해서 아무것도 한 것도 없어요. จริงๆ แล้วผมไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อพี่ชายหรือว่าเพื่อครอบครัว 근데 진짜 우리 아버지 어머니 구원받고 แต่ทั้งคุณพ่อคุณแม่ได้รับการชำ 누님 ระบาป 형님들 구원 다 받고 แล้วทั้งพี่สาวและพี่ชายได้รับการชำระ 우리 บาปทั้งหม 아버지가 ด 돌아가실 때는 ตอนที่คุณพ่อของผมเสียครับ 진짜 우리 이제 자식들 5명 있지만 อย่างตอนนั้นเองมีครอบครัวของผมเนี่ยก็มีลูกทั้งหมด5 คน 내가 교회 안에 있기 때문에 เป็นเพราะว่าผมเนี่ยอยู่กับที่โบสถ์ 내가 또 목사이기 때문에 และเพราะผมเป็นอาจารย์ 아버지가 구원을 받고 แล้วคุณพ่อก็ได้รับการชำ 교회에서 ระบาป 복음을 섬기고 교회에 함께 형제자매들 복음을 섬기다가 แล้วก็ปฏิบัติข่าวประเสริฐแล้วก็ปฏิบัติโบสถ์ร่วมกับพี่น้องสมาชิก 돌아가셨습니다. แล้วก็ได้เสียชีวิตไปครับ 진짜 그 아버지 마음속에 아들 중에서 제가 효도를 진짜 한 아들이었죠. ในจิตใจของคุณพ่อครับก็คิดว่าผมเนี่ยก็คือลูกที่กตัญญูที่สุด 내가 돈으로는 아버지를 많이 도운 건 없었지만 จริงๆแล้วด้วยเงินเนี่ยผมไม่ได้ช่วยเหลืออะไรคุณพ่อเลย 아버지 ครับ 마음속에 항상 죄책감을 느끼고 살아오셨는데 คุณพ่อเนี่ยในจิตใจของคุณพ่อเนี่ยมีแต่ความผิดบาปกล่าวโทษอยู่ในใจ 죄사함을 받고 หลังจากได้รับการชำระ 그렇게 บาป 행복해 하시는 거예요. แล้วคุณพ่อก็มีความสุขมากครับ 진짜 하나님이 나는 내가 한 것은 별로 없는데 จริงๆ แล้วผมไม่ได้ทำอะไรเลยค 내가 รับ 복음 안에 있는 그것으로 ด้วยการที่ผมแค่อยู่ในข่าวประเสริฐ 하나님이 그걸 다 보상해 주었는데 แล้วพระเจ้าก็ทรงชดเชยทุกอย่างให้ทั้งหมด 나는 내가 그때 성교학교 때 그런 핍박을 받고 조롱을 받았을 때 อย่างตอนที่ผมก็ถูกดูถูกแล้วก็ข่มเหงตอนที่อยู่โรงเรียนมิชชันนา 내 รี 마음에 할례가 안 돼 있었습니다. ตอนนั้นจิตใจของผมเนี่ยก็ยังไม่ได้เข้าสมัคร 그러니까 내가 시험에 들고 원망을 했었지. ผมก็เลยถูกทดลองแล้วก็มีแต่คำบ่น 이렇게 하나님이 일을 할 걸 내가 봤다면 ถ้าเกิดว่าผมเห็นครับว่าพระเจ้าจะทำงานแบบ 내가 นี้ 그렇게 원망 안 하고 살았을 텐데 ผมก็คงใช้ชีวิตโดยไม่ต้องมีคำบ่นก็ได้ 내가 살아온 거 생각해 보니까 소경처럼 인생을 살아오는 거죠. พอผมคิดถึงชีวิตที่ใช้มาเนี่ยผมได้ใช้ชีวิตเหมือนคนตาบอดครับ 그러나 하나님은 내 모든 것을 지켜주신 거죠. แต่พระเจ้าก็ได้ปกป้องทุกอย่างในชีวิตของผม 내 인생의 모든 것을 하나님이 알고 계셨습니다. พระเจ้ารู้ทุกอย่างในชีวิตของผม 나를 깊은 잠을 자게 하고 พระเจ้าให้ผมเนี่ยหลับสนิท 그 모든 걸 해결하는 것은 하나님이 다 해결해 줘가지고 แล้วทุกอย่างที่พระเจ้าก็เลยได้แก้ไขให้ทั้งหมด 내가 행복하게 살 수 있는 모든 것을 다 갖춰 놓고 계셨던 거죠. พระเจ้าก็จัดเตรียมทุกอย่างให้ผมสามารถมีชีวิตที่มีความสุขได้ 나는 ค 그 รับ 하나님을 내가 믿지 못했습니다. ผมเนี่ยไม่เชื่อพระเจ้าแบบนี้ครับ 내가 이렇게 지금 세월이 지나고 보니까 เมื่อเวลาผ่านมาครับ 내가 그때 어떤 마음이었습니까? ตอนนั้นผมเป็นจิตใจแบบไหนครั 내가 บ 나를 더 사랑했고 ผมรักตัวผมเองมากกว่า 내가 짓밟히기 싫은 마음. ไม่อยากจะถูกเหยียบย่ 자, 오늘 더 구체적으로 이런 부분을 얘기하고 싶은 거는 ำสิ่งที่ผมอยากจะพูดอย่างชัดเจนเพิ่มเติมในวันนี้ครับ 마태복음 10장을 보겠습니다. จะขอดูในมัทธิวบทที่10ครับ
34절부터 39절까지 읽겠습니다. จะขออ่านในมัทธิวบทที่10ตั้งแต่ข้อที่34ถึงข้อที่39ครับอย่าคิดว่าเรามาเพื่อจะนำสันติภาพมาสู่โลกเราไม่ได้นำสันติภาพมาให้แต่เรานำดาบมาเรามาเพื่อจะให้ลูกชายหมางใจกับบิดาของตนและลูกสาวหมางใจกับมารดาและลูกสะใภ้หมางใจกับแม่ผัวและผู้ที่อยู่ร่วมเรือนเดียวกันก็จะเป็นศัตรูต่อกันผู้ใดที่รักบิดามารดายิ่งกว่ารักเราก็ไม่มีค่าควรกับเราและผู้ใดรักบุตรชายหญิงยิ่งกว่ารักเราผู้นั้นก็ไม่มีค่าควรกับเราและผู้ใดที่ไม่รับเอากางเขนของตนตามเราไปผู้นั้นก็ไม่มีค่าควรกับเราผู้ที่จะเอาชีวิตของตนรอดจะกลับเสียชีวิตแต่ผู้ที่สู้เสียชีวิตเพราะของตนเพราะเห็นแก่เราก็จะได้ชีวิตรอด 37절을 다시 한번 여러분 함께 읽겠습니다. ในข้อที่37นะครับอยากให้ทุกท่านอ่านร่วมกันนะครับที่รักบิดามารดายิ่งกว่ารักเราก็ไม่ได้ค่าควรกับเราและผู้ใดรักบุตรชายหญิงยิ่งกว่ารักเราผู้นั้นก็ไม่มีค่าควรกับเรา 아비나 어미를 나보다도 더 사랑한다. ผู้ใดที่รักบิดามารดายิ่งกว่ารักเรา 라우가 누구예요? เราคือใครครับ 예수님. พระเยซูครับ 내가 나를 더 사랑하고 การที่เรารักตัวเราเองมากกว่า 예수님을 무시하고 사는 거죠. ก็คือการดูถูกพระเยซู 내가 짓밟히면 ถ้าเกิดว่าเราถูกเหยียบย่ำ 화가 나고 원망하는 것은 โมโหแล้วก็มีคำบ่น 내가 나를 더 사랑하고 เป็นเพราะว่าเรารักตัวเองมากกว่า 예수님을 사랑 안 하는 거죠. ก็คือไม่รักพระเยซู 그게 우상을 섬기는 거예요. นั่นคือการปฏิบัติลูกเคารพครับ 그게 진짜 더러운 마음인데 เป็นจิตใจที่สกปรก 그 더러운 마음인지를 모르기 때문에 แต่เพราะว่าไม่รู้ว่ามันคือจิตใจที่สกปรก 그걸 버리려고 생각하지 않았던 거죠. ก็ไม่คิดว่าจะทิ้งครับ 하나님은 그걸 들춰내 가지고 พระเจ้าทำให้สิ่งนี้ปรากฏขึ้น 버리게 하려고 그런 문제를 일으켰던 거죠. เพื่อที่จะทิ้งจิตใจนี้พระเจ้าก็เลยทำให้ปัญ 내가 หาแบบนี้เกิ 이런 ด 내 ขึ้น 모습을 정확히 못 보면 ถ้าเกิดว่าผมไม่เห็นตัวตนของผมอย่างชัดเจน 내가 나를 버리지를 못하는 거라. ก็จะไม่สามารถทิ้งตัวเองได้ครับ 자, 제가 저번 주 일요일 날 그런 말을 했습니다. อาทิตย์ที่แล้วผมได้พูดแบบนี้ครับ 욥기 22장 ในโยบบทที่บทที่22 보배를 네 보배를 진토에 버려라. ให้ทิ้งอัญมณีลงในโคลนตม 그 보배가 뭐예요? อัญมณีนั้นคืออะไรครับ 나. ตัวฉัน 내가 보배로 생각하니까 เพราะคิดว่าตัวฉันคืออัญมณี 못 버리는 거라. ก็เลยไม่สามารถจะทิ้ง 이게 ได้ 어떤 사람이 버리겠어요? คนแบบไหนครับถึงจะทิ้งได้ 내가 가장 더럽다고 그걸 정확히 본 사람 สำหรับคนที่เห็นอย่างชัดเจนว่าตัวของเขานั้นสกปรกที่ 그 สุด 사람은 나를 버릴 수 있습니다. คนคนนั้นจะสามารถทิ้งตัวเองได้ครับ 내가 그때 나를 못 버렸던 거죠. ตอนนั้นผมไม่สามารถจะทิ้งตัวเองได้ 나를 보배로 여겼겠으니까 เพราะว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยคือ 내가 나를 เพชรพล 더 อย 사랑했던 거죠. รักตัวเองมากยิ่งกว่าครับ 그러니까 누가 나를 짓밟으면 ถ้าเกิดว่าใครเหยียบย่ำผม 화가 나는 거죠. ก็จะโมโหครับ 내가 맞으면 막 분한 거예요. ถ้าเกิดว่าถูกทุบตีเนี่ยก็โมโห 내가 나를 사랑하지 복음을 사랑하는 사람은 아닌 거죠. ผมรักตัวเองครับไม่ได้เป็นคนที่รักข่าวประเสริฐ 내가 그런 일을 당하니까 พอเจอเรื่องแบบนั้น 뭐 내가 이런 일을 당하면서 내가 복음 섬기고 싶지 않다. ถ้าฉันเจอเรื่องแบบนี้ฉันไม่อยากจะปฏิบัติข่าวประเสริฐ 나도 แล้ว 그냥 직장을 잡아가지고 돈은 많이 벌고 살지 뭐. ฉันหางานแล้วก็หาเงินเยอะๆดีกว่า 내가 그런 생각을 믿을 때가 있었어. มีตอนที่ผมเชื่อความคิดแบบนั้นครับ 그게 나를 보배로 여기고 있기 때문에 그렇죠. เป็นเพราะว่าคิดว่าตัวของผมคืออัญมณีครับ 그게 얼마나 더러운지를 나는 몰랐습니다. ผมไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันสกปรกแค่ไหน 근데 하나님이 세월이 지나면서 แต่เมื่อเวลาผ่านไปครับ 네가 그렇게 더럽고 악한 너인데 왜 너를 사랑하냐. เธอเป็นคนที่ชั่วร้ายและสกปรกแต่ทำไมถึงรักตัวเองขนาดนั้น 내가 오늘 이제 어떤 부부가 나를 찾아왔는데 อย่างวันนี้ครับก็มีคู่สามีภรรยามาหาผม 내가 이런 말을 했어요. ผมได้พูดแบบนี้ครับ 이사야 41장을 이렇게 펴가지고 ผมก็ได้เปิดในอิสยาห์บทที่41ครับ 14절에 ในอิสยาห์บทที่41 지렁이 같은 야곱아 이런 말이 있는데 ข้อที่14นะครับก็จะมีคำพูดแบบนี้อยู่ครับ 14절 이사야 41장 14절 읽어. พระเจ้าตรัสว่าอย่ากลัวเลยเจ้าหนอนยาโคบ
뚜어는 야곱이라고 그랬죠. ได้บอกว่าเจ้าหนอนยาโคบครับ 내가 그 자매한테 그랬어. ผมได้พูดกับซิสเตอร์ครับ 자매는 지렁이라고 믿나? ซิสเตอร์เชื่อหรือเปล่าว่าตัวเองเป็นหนอน 안 믿어. ไม่เชื่อ 그러니까 누가 짓밟으면 막 미웃고 원망스럽지. ถ้าเกิดว่ามีใครมาเหยียบย่ำก็รู้สึกเกลียดชัง 자매는 지렁이라고 한 번도 안 믿잖아. เพราะว่าซิสเตอร์ไม่เคยเชื่อเลยว่าตัวเองคือหนอนครับ 스스로 자기를 보배로 생각하잖아. แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยคืออัญมณี 누가 자기를 안 섬겨주면 그 사람 미워하고 ถ้าเกิดว่ามีใครมาไม่ปฏิบัติตัวเองก็เกลียดชังคนนั้น 자기를 안 섬기고 좀 못 산다 싶으니까 복음도 하나님을 다 버리고 세상을 위해서 살고 싶고 พอไม่มีใครมาปฏิบัติแล้วพอใช้ชีวิตได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็อยากจะทิ้งพระเจ้าแล้วก็อยากจะใช้ชีวิตตามทางโลก 우리는 나를 사랑하지 พวกเราเนี่ยรักตัวเอง 내 육체를 사랑하지 รักเนื้อหนังของตัวเอง 복음을 사랑하는 마음 없는 거라 ไม่มีใจที่รักในข่าวประเสริฐครับ 세상에 돈이 좋지 สำหรับเงินทางโลกก็จะดี 복음이 좋습니까? ข่าวประเสริฐดีเหรอครับ 복음이 나를 행복하게 해줄 거라고 믿습니까? เชื่อเหรอครับว่าข่าวประเสริฐจะทำให้ฉันมีความสุข 안 믿어요. ไม่เชื่อครับ 돈이 나를 행복하게 해줄 거라고 믿지. เชื่อแต่ว่าเงินจะทำให้ฉันมีความสุข 좋은 집이 있어야 나를 행복하게 해줄 거라고 믿지. เชื่อว่าบ้านที่ดีจะทำให้ฉันมีความสุข 복음이 나를 행복하게 해줄 거라고 믿지 않습니다. ไม่เชื่อว่าข่าวประเสริฐจะทำให้ฉันมีความสุขได้ 저도 제가 훈련을 받을 때 성경학교 훈련을 받을 อย่าง 때 ตอนที่ผมได้รับการฝึกฝนอยู่ในโรงเรียนมิชชันนารี 복음이 나를 행복하게 해줄 거라 안 믿었어요. ผมก็ไม่ได้เชื่อครับว่าข่าวประเสริฐจะทำให้ผมมีความ 내가 สุข 막 가족들에게 막 핍박을 받고 짓밟으면 ถ้าเกิดว่าถูกครอบครัวเนี่ยเหยียบย่ำแล้วก็ข่มเหง 하나님을 원망했어요. ผมก็มีคำบ่นกับพระเจ้า 원망을 하고 있는 내가 왜 원망을 합니까? ผมที่มีคำบ่นเนี่ยทำไมถึงมีคำบ่นครับ 나를 페플러이로 아니 그 보배로 느끼고 믿고 있기 때문에 그렇죠. เพราะว่าผมคิดว่าตัวผมเนี่ยเป็นเหมือนเพชรพลอยอัญมณีครับ 내가 쓰레기와 같은 존재라면 ถ้าเกิดว่าผมเป็นคนที่เหมือนกับขยะ 누가 짓밟으면 ใครมาเหยียบย่ 원망할 게 뭐가 있습니까? ำมีอะไรจะให้บ่นว่าครับ 지렁이라면 ถ้าเกิดว่าเป็นหนอน 누가 밟으면 사람이 와서 ถ้า 밟으면 เกิดว่าคนมาเหยียบ 지렁이가 벌떡 일어가지고 사람하고 싸웁니까? หนอนจะลุกขึ้นมาแล้วทะเลาะกับคนเหรอครับ 근데 우리는 누가 나를 짓밟아잖아요. แต่ถ้าเกิดว่ามีใครมาเหยียบย่ำเรา 벌떡 일어나가지고 เราก็จะลุกขึ้น 네가 뭔데 나 간섭해? เธอเป็นใครมาก้าวก่ายชีวิตฉัน 난 네가 싫어. ฉันเกลียดแก 나 교회 나오기 싫어. ฉันไม่อยากมาโบสถ์ 이렇게 말할 때가 있잖아요. ก็จะมีตอนที่เราพูดแบบนี้ 왜 ครับ 그렇습니까? ทำไมครับ 내가 나를 섬기고 있습니다. เพราะว่าเราเนี่ยปฏิบัติตัวเราอยู่ 내가 우상을 섬기고 있고 เราปฏิบัติรูปเคารพ 내가 하나님을 섬긴 적이 เรา 없잖아요. ไม่เคยปฏิบัติพระเจ้าครับ 하나님을 섬긴 적이 없으면서 ทั้งที่ไม่เคยปฏิบัติพระ 왜 เจ้า 복을 달라고 빕니까? แล้วจะมาขอพรทำไมครับ 이중적이잖아요. คือเป็นคนที่น่าซื่อใจคดครับ 그렇게 더러운 나를 버린 적이 없잖아요. ไม่เคยทิ้งตัวเราเองที่สกปรก 사람들은 마음에서 자기가 하나님의 아들인 마음을 가지고 살지를 않아요. ผู้คนไม่ได้มีจิตใจว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้า 그러면 사단의 아들인 것처럼 말을 하죠. แต่พูดครับเหมือนว่าตัวเองเป็นบุตรของพระเจ้า 그게 너무 더럽잖아요. นั่นคือสิ่งที่สกปรกมาก 그래서 제가 오전에 말했습니다. เมื่อตอนเช้าผมเลยได้พูดไปครับ 입술에는 독이 있다. ว่าในปากนั้นมีพิษของงูร้าย 나를 사랑하는 마음 그것을 현장에 넣어놓고 내뱉어 버리지를 않는 거라. คำพูดที่ว่าฉันเนี่ยก็คือรักตัวฉันเนี่ยเก็บเข้าไปในปากแล้วไม่ได้คายมันออกมาด้วยซ้ำ 그거 내뱉어라. บอกให้ถุยออกมา 안 버려요. ก็ไม่ยอมทิ้งออกมา 아까 가지고 빨고 있지. ก็คือจะอมเอาไว้แล้วก็ยังดูดอันนั้นอยู่ 못 버려요. ไม่สามารถจะทิ้งถุยออกมาได้ 그게 더럽다는 겁니다. นี่คือสิ่งที่สกปรกครับ 그게 날카로운 칼로 내 영혼을 죽이고 있는 더러운 나예요. จริงๆแล้วเป็นเราที่สกปรกเหมือนกับเป็นมีดแหลมคมที่ฆ่าจิตวิญญาณของเรา 근데 우리는 소경이기 때문에 แต่เป็นเพราะว่าเราเป็นคนตาบอด 나를 정확히 보는 눈이 안 띄어져 가지고 ไม่เห็นมันไม่ได้มีดวงตาที่เห็นตัวเราอย่างชัด 매일 เจน 서로 싸우고 원망하고 미워하는 거라. ก็เลยทะเลาะกันแล้วก็เกลียดชังกันครับ 모세도 그때 당시 그런 눈이 안 띄어져 가지고 ตอนนั้นโมเสสเองก็ไม่มีตาแบบนี้ 하나님의 사람이
천사가 와서 칼독을 죽이려고 하니까 แล้วพอเมื่อทูตสวรรค์ของพระเจ้ามาอยากถือดาบมาจะฆ่าเขา 왜 나를 죽이려고 합니까? จะมาฆ่าฉันทำไม 내가 지금 하나님 말씀을 믿고 내가 애굽에 가고 있는데 왜 나를 죽이려고 합니까? มาฆ่าฉันทำไมฉันเชื่อพระคำของพระเจ้ากำลังไปอียิปต์นะ 이해를 못하고 있었어요. เขาไม่สามารถจะเข้าใจได้ครับ 하나님에 대한 원망 불평이 더 컸어요. มีแต่คำบ่นไม่พอใจกับพระเจ้า 그때 그대로 심판을 받으면 모세도 그때 그날 죽어야 돼요. ถ้าเกิดว่ารับคำพิพากษาในวันนั้นเนี่ยโมเสสจริงๆต้องตายไปในวันนั้นแล้วครับ 하나님이 길이 참아 주셔서 แต่เป็นเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงอดทน 모세가 살 수 있었고 ทำให้โมเสสยังมีชีวิตรอดอยู่ 하나님의 일을 할 수 있었던 거지. แล้วก็สามารถทำงานของพระเจ้าได้ 하나님이 그를 사용해 주지 않았다면 ถ้าพระเจ้าไม่ได้ใช้งานเขา 그는 버려져야 되고 ก็จะต้องถูกทิ้ง 하나님의 인내로 그를 참아 주지 않았다면 ถ้าเกิดพระเจ้าไม่ได้มีความอดทนแล้วก็ทนกับเขา 그는 뭐가 돼요? เขาจะกลายเป็นอะไรครับ 뱀이 됐어요. ก็คงเป็นงู 하나님이 모세에게 뭐라고 그랬어요? พระเจ้าได้บอกกับโมเสส 네가 ว่าอย่างไร 바로 ครับ 앞에 가가지고 그 기적을 보여줘라. ให้ไปอยู่ต่อหน้าฟาโรห์แล้วก็แสดงสิ่งมหัศจรรย์ให้ 어떤 기적? สิ่งมหัศจรรย์ยังไงค 네가 รับ 들고 있는 거 뭐야? สิ่งที่เธอถืออยู่คืออะไร 지팡이입니다. ไม้เท้าครับ 그래, 네 손에 들려 있을 때는 지팡이지만 ตอนที่อยู่ในมือของเธอน่ะคือไม้เท้า 그거 한번 버려봐라. ถ้าอย่างนั้นลองโยนไป 지팡이를 버려봐. ลองทิ้งไม้เท้าไป 지팡이가 뭐 돼? ไม้เท้าจะกลายเป็นอะไรครับ 뱀이 됐어. กลายเป็นงูครับ 그게 무슨 말이야? หมายความว่ายังไง 네가 하나님의 손에 잡힌다면 ถ้าเกิดว่าเธอถูกจับอยู่ในมือของพระเจ้า 하나님의 사용을 받는다면 และได้รับการใช้งานจากพระเจ้า 너는 지도자가 될 수 있지만 ก็จะกลายเป็นผู้นำได้ 하나님이 너를 놔버린다면 แต่ถ้าเกิดว่าพระเจ้าปล่อยเธอ 너는 뱀이 되는 거야. เธอก็เป็นแค่งูพิษ 하나님이 나를 인자로 나를 붙들어 주니까 내가 하나님의 종이 될 수 있는 거지. เพราะว่าความเมตตาของพระเจ้าได้จับเราไว้เราถึงเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าได้ 내가 자꾸 하나님을 거역하고 대항하면서 하나님이 나를 놔버린다면 ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยต่อต้านพระเจ้าแล้วพระเจ้าปล่อยผมไป 나는 뱀이 되는 ผม 거예요. ก็เป็นได้แค่งูครับ 독사의 독을 품고 세상을 사는 겁니다. ก็จะอมพิษเอาไว้แล้วก็ใช้ชีวิตแบบ 이렇게 นี้ 더러운다. ชั้นที่มันสกปรกแบบนี้ 당연히 버려져야 되잖아요. ก็จะต้องถูกทิ้ง 모세는 그런 자기의 모습을 정확히 못 봤을 때 ตอนที่โมเสสไม่เห็นตัวเองอย่างชัดเจน 원망을 했던 것입니다. ก็เลยมีแต่คำบ่น 그걸 정확히 본 사람들은 สำหรับคนที่เห็นอย่างชัดเจนครับ 감사한 마음밖에 없어요. ก็จะมีแต่เพียงใจที่ขอบ 나 คุณ 같은 건 사람을 사용해 주셔서 감사합니다. ขอบคุณพระองค์ที่ใช้งานคนอย่างฉัน 나 같은 사람한테 이 건물을 질 수 있는데 사용을 받을 수 있어서 감사합니다. ขอบคุณพระองค์ที่ใช้งานคนอย่างฉันที่จะให้มาก่อสร้างตึกได้แบบนี้ 근데 그런 은혜에 대한 감사한 마음 없으면 แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีใจขอบคุณในพระคุณนั้น 내가 또 이 일을 해야 되나? ทำไมฉันต้องทำงานนี้ 힘들어. โอ้ยลำบาก 언제까지 해야 돼? ทำไมต้องทำถึงเมื่อไหร่ 막 원망만 불평만 막 커져가겠죠. ในใจก็คงมีแต่คำบ่นแล้วก็ความไม่พอใจ 많은 사람들은 자기 생각만 믿고 자기를 사랑하기 때문에 คนมากมายครับเชื่อเพียงแค่ตัวเองแล้วก็รักตัวเอง 그런 생각 속에 많은 시간을 허비합니다. แล้วก็เสียเวลาอยู่ในความคิดเหล่านั้นครับ 그러나 이런 성경을 통해서 자기 모습을 정확히 본다면 แต่ถ้าเกิดว่าผ่านทางพระคัมภีร์แล้วเห็นตัวตนตัวเองอย่างชัดเจ 자기가 น 얼마나 더럽고 악한지를 알기 때문에 แล้วจะรู้ว่าตัวเองสกปรกและชั่วร้ายแค่ไหน 당연히 버려져야 된다는 걸 믿습니다. ก็จะเชื่อว่าตัวเองเนี่ยจะต้องถูกทิ้ง 그 사람은 어떻게 하겠습니까? คนนั้นจะทำยังไงครับ 당연히 무릎을 꿇고 하나님 나를 불쌍히 여겨주세요. แน่นอนว่าจะต้องคุกเข่าลงแล้วก็ข 그 อความ 말 เมตตาจาก 위에 พระเจ้า 아무 할 말이 없습니다. นอกจากคำนี้แล้วพูดคำอื่นไม่ออกแล้วครับ 그래서 시편 140편에서 다윗이 그 악에서 나를 건져주세요. เพราะทำให้ในสดุดีบทที่ในบทที่140เขาได้บอกว่าช่วยกู้ข้าออกจากความชั่วร้าย 그런 นี้ 올무에서 나를 풀어주세요. ได้คลายข้าออกจากความชั่วร้ายนี้ 하나님이 나를 거기서 풀어주지 않는다면 ถ้าพระเจ้าไม่คลายออกจากตรงนี้ 나는 그 올물에 걸려서 그냥 죽을 수밖에 없습니다. ก็จะติดอยู่ในกับดักแล้วก็ได้แต่จะต้องตาย 그런 자기의 모습을 정확히 본 사람들은 สำหรับคนที่เห็นตัวเองอย่างแท้จริง 하나님 앞에 무릎을 꿇고 ก็จะคุกเข่าลงต่อหน้าพระเจ้า 기도할 것입니다. แล้วก็จะอธิษฐานต่อพระเจ้า 나를 불쌍히 여겨주세요. ได้โปรดเมตตาฉันด้วย 그게 그리스도인이 갖는 마음입니다. นั่นคือจิตใจที่คริสเตียนจะต้องมีครับ 세상 사람들은 조금 어려움이 있으면 원망만 하지. อย่างผู้คนทั้งโลกครับถ้ามีอะไรยากลำบากหน่อยก็มีแต่คำบ่น 그리스도인은 어떤 일을 당해도 คริสเตียนครับไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไร 항상 감사할 수 있는 게 그리스도인이에요. ก็จะรู้สึกขอบคุณได้อันนี้คือคริสเตียนครับ 그런
마음에 할례를 행하지 않았을 때 อย่างตอนที่ไม่ได้เข้าสุนัตในใจ 하나님이 모세를 죽이려고 했던 거예요. ตอนนั้นเป็นตอนที่พระเจ้าอยากจะฆ่าโมเสสครับ 그런 모습을 정확히 보여주고 ได้เพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงตัวตนที่แท้จริง 모세에게 할례를 할 수 있도록 기회를 준 거죠. ก็คือให้โอกาสให้โมเสสได้มีโอกาสได้เข้าสุนัตครับ 그런 것처럼 하나님이 나에게 이런 정확한 모습을 보여주고 เหมือนกันครับพระเจ้าก็ได้ให้ผมเห็นตัวตนอย่างชัดเจน 할례를 행할 수 있도록 해주셨습니다. แล้วก็ให้ผมเนี่ยสามารถได้เข้าพิธีสุนัตเช่นกัน 내가 그런 할례가 없었다면 ถ้าไม่มีพิธีสุนัตนี้ 나는 지금도 원망하고 ตอนนี้ก็มีแต่คำบ่น 하나님의 자녀로서 삶을 살 수 없습니다. ก็คงไม่สามารถใช้ชีวิตในฐานะบุตรของพระเจ้า 그러나 ได้ 하나님이 그런 부분에 눈을 띄워주시고 แต่พระเจ้าได้เปิดตาแบบนี้ 하나님의 자녀로 살 수 있도록 해준 게 너무 감사합니다. แล้วก็รู้สึกขอบคุณที่ให้ใช้ชีวิตเป็นในฐานะของบุตรของพระเจ้าได้ 오늘 여기까지만 하겠습니다. วันนี้ขอเท่านี้ครับ 기도 한번 อ 드리겠습니다. ธิษฐานครับ 하나님 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้า 우리는 나를 더 사랑합니다. พวกเรานั้นรักตัวเรามากกว่า 예수님은 말씀하셨습니다. พระเยซูได้ตรัสครับ 나보다 부모나 가족들을 사랑하는 사람은 합당치 않다고 그랬습니다. ได้บอกว่าคนที่รักพ่อแม่หรือครอบครัวมากกว่าเรานั้นก็ไม่เหมาะสม 우리가 복음보다도 나를 더 사랑할 때 많고 มีตอนที่เรารักตัวเรามากกว่าข่าวประเสริฐ 내 육체를 사랑합니다. รักเนื้อหนังของเรา 많은 사람들이 그게 살 길이라고 생각하는데 คนมากมายคิดว่ามันคือทางรอด 그렇게 살려고 하면 죽습니다. แต่ถ้าจะใช้ชีวิตแบบนั้นก็จะตาย 왜 우리가 고통 가운데 살 수밖에 없습니까? ทำไมเราถึงได้แต่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในความทุกข์ทรมาน 내가 나를 위해서 살고 육체의 쾌락을 위해 살 때 เราใช้ชีวิตเพื่อตัวเราใช้ชีวิตเพื่อความสบายของเนื้อหนัง 고통이 떠나지 않습니다. ทำให้ความทุกข์ทรมานไม่จากไป 그러나 죽으면 죽으리라는 마음으로 복음을 위해 살면 แต่ถ้าเกิดว่าด้วยจิตใจที่ว่าถ้าจะต้องตายก็ตาย 하나님이 แล้ว 우리의 ปฏิบัติ 모든 ข่าวประเสริ 인생을 ฐ 책임져 주십니다. พระเจ้าจะรับผิดชอบทุกอย่างในชีวิตของเรา 그걸 정확히 선을 긋고 살아야 되는데 จริงๆเราต้องขีดเส้นแล้วใช้ชี 많은 วิต 사람들이 그런 부분에 선을 긋지 못하고 แต่คนมากมายไม่สามารถจะขีดเส้นในสิ่งนี้ 할례를 ได้ 행하지 못하고 살 때가 있습니다. มีตอนที่ไม่สามารถเข้าสุนัตในการใช้ชีวิต 그런 부분들 정확히 말씀을 통해서 오늘 가르쳐 주셨습니다. วันนี้พระเจ้าได้สอนอย่างชัดเจนผ่านทางพระคำในวันนี้ 그 하나님을 찬양합니다. สรรเสริญพระเจ้าครับ 예수님의 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน